ก็ดีจตุปัจจัยก็ดีนั้นก็สามารถติดต่อได้ที่กองอำนวยการซึ่งอยู่ใต้ร่มอันนี้ไม่ร่มกาละเวกนะครับสะบันงาเครือก็สามารถมาติดต่อสอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพมาวันนี้อาจจะไม่ได้ตั้งตัวญาติโยมแต่หันว่าเกิดใจอยากจะร่วมทำบุญลงทานเป็นเจ้าภาพสังฆทานก็เจริญพรได้แจ้งได้ที่กองหน่วยการซึ่งมีคณะกรรมการของวัดประแพ่งและพระภิกษุสามเณรครูบาอาจารย์ได้ให้การต้อนรับกับศรัทธาญาติโยมอำนวยความสะดวกกับศรัทธาสาธุชนนักศีลนักบุญทุกท่านสำหรับโรงทานนั้นศรัทธาญาติโยมจะแจ้งความประสงค์ก็แจ้งได้ทางวัดเราจะได้เตรียมสถานที่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่21นะครับ21สามารถร่วมโมทนาบุญได้แจ้งความประสงค์ได้เพราะว่าสาธุชนจะมาร่วมในพิธีนั้นเป็นจำนวนนักนะครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์กับศรัทธาสาธุชนผู้พุทธบริษัททั้งหลายสำหรับพิธีการในภาคเช้าพระครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระสวดมาติกาหรือกุศลาหลวงมาติกาหลวงเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะได้ถวายพระทหารเพลหลังจากที่ถวายพระทหารเพลเสร็จแล้วก็จะเป็นการถวายปราสาททั้งหลังน้อยและหลังใหญ่พระมหาเถระทั้งนั้นจำนวน8รูปได้แสดงพระธรรมเทศนาแบบพื้นเมืองหลังน้อย4รูปหลังใหญ่4รูปนะครับขอไว้สาท่านพระโควัดกูเต่าเนอะครูบาจันตะลังสี
หัตถ์คำพระดูเสคามวัดอุปโคตวัดกุเต้าวัดลาเคาะแล้วก็วัดสวนดอกปรัตจตุพรแล้วก็วัดแสนบาทไวยสาปารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูประภัทรธรรมรังสีครูบากุเต่าครูบาจันตรังสีพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วกำลังเข้านอบน้อมไหว้สาพระพุทธรูปและสักการะสรีระของหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณท่านพระมหาประเสริฐพัตจาโรเจ้าอาวาสกำลังเข้าถวายสักการะท่านพระครูประภัทรธรรมรังสีครูบากุเต่าครูบาจันตรังสีนะครับไหว้สาในปรมีธรรมของครูบาท่าน
ไหวสาหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์สมาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลจังม้อยเจ้าอาวาสจมปูไหวสาพระมหาดุรพายานสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดแสนฝางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วข้าเจ้าขอไหวสาในปารมีธรรมขอไหวสาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตวรยานหลวงพ่อเจ้าวัดปัตตันเจ้าวาดวัดปัตตันได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วไหวสาในปารมีธรรมเจ้าครับขออนุญาตแจ้งถึงท่านที่ใจดีนะครับท่านที่ใจดีเก็บโทรศัพท์ได้โทรศัพท์ตอนนี้มีเบอร์โทรเข้า0251นะครับไม่ทราบว่าท่านใดถือโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ช่วยมาคืนที่กองอำนวยการด้วยนะครับเบอร์โทรเข้า0251ตอนนี้นะครับลงท้ายด้วย0251 0261ครับขออภัย0261นะครับเป็นโทรศัพท์ผมเองนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้โทรศัพท์วันนี้รถประชาสัมพันธ์ไปไม่ถึงนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ใจดีที่เก็บโทรศัพท์เอาไว้นะครับถ้าหากว่าเก็บไว้ที่ไหนขอนำมาคืนที่กองอำนวยการด้วยนะครับขอบพระคุณครับสบายดีครับ
กับไหวสาปารมีธรรมของหลวงพ่อท่านพระครูสุวิมลธรรมรักษ์หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดลอยเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไหวสาเดินทางมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับท่านเจ้าคุณสุนทรกิตติคุณได้เดินทางมาถึงแล้ววัดศรีโคมคำนะครับอำเภอพะเยาหลวงพ่อท่านมาถึงแล้วมาจากอำเภอพะเยานะครับบ่ใจของไก่เนอะไหวสาหลวงพ่อท่านพระครูอดุลศิลกิจหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลไหยาเขตหนึ่งหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดธาตุคำครูภูมิปัญญาไทยหลวงพ่อได้มีธรรมเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับข้าเจ้าขอน้อมไหวสาในปารมีธรรมของหลวงพ่อครับโล 1 2 3 4 5 6 7กับคณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านในขณะนี้เป็นเวลาก็ขออนุโมทนาคณะศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมบุญทุกท่านนะครับท่านที่มาจากบ้านเหนือบ้านใต้บ้านซ้ายบ้านขวาบ้านหน้าบ้านหลังนะครับบ้านไหนๆก็ตามในนามของคณะสงฆ์และก็คณะศรัทธาวัดป่าแพ่งมี
มีความปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มาร่วมในการน้อมส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่อันเป็นที่เคารพยิ่งของคณะศรัทธาสาธุชนป่าแพ่งวังสิงห์คำเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับที่มาถึงแล้วตอนนี้เนี่ยในบริเวณบุญยสถานนะครับลานบุญยสถานลานต้นสะบันงาการเวกนะครับท่านที่จะมาร่วมชาผ้าไตรบูชาหลัวถือว่าเป็นปฐมฤกษ์นะครับเป็นปฐมฤกษ์เป็นปฐมยามเป็นปฐมงานแห่งการบำเพ็ญกุศลออกเมนพระราชทานเพลิงศพอุทิศแด่ดวงจิตวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่อันเป็นที่เคารพศรัทธาของเราท่านทุกคนท่านใดที่มาร่วมบุญนะครับในวันนี้เนี่ยถ้ามีท่านใดที่มีรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับท่านที่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีมีรถยนต์ก็ดีวันนี้มาที่ลานบุญยสถานใต้ร่มสะบันงาแห่งนี้จะมีนะครับมีสติ๊กเกอร์ซึ่งเป็นยันของหลวงปู่ยันของหลวงปู่นี้ไม่ธรรมดานะครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาก็ขออนุโมทนาคณะศรัทธาที่มาร่วมบุญนะครับคุณจันจรัสนะครับก็มาร่วมทำบุญ20 บาทนอกจากนี้ก็ยังมีพ่อหนานสู่แก้วนะครับพ่อหนานสู่แก้วที่ตามาจากจังหวัดเชียงรายมาจากจังหวัดเชียงรายนี่มาเอาบุญก่อนคนเชียงใหม่ พ่อหนานสู่แก้วที่ตามาเอาบุญก่อนคนเชียงใหม่คนเชียงใหม่จะยอมไหมฮะเนี่ยเชียงใหม่จะยอมไหมครับเอามารับบุญตรงนี้นะฮะพ่อหนานสู่แก้วที่ตา100 บาทนะครับแล้วก็มีคุณแม่สมใจลิ้มตระกูล100 บาทนางสุวรรณช่อแสงนะครับ100 บาทก็ขออนุโมทนาทั้ง4ท่านนะครับขอพระพุทธานุภาพนำผลเกิดสัพพมงคลน้อยใหญ่เทวารักษาทั่วไปขอให้เป็นสุขและโชคดีธรรมานุภาพนำผลเกิดสัพพมงคลเฉลิมศรีเทพช่วยรักษาปราณีขอให้สุขสวัสดีทั่วกันนะครับสำหรับท่านที่บูชาหลัวแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันปฐมฤกษ์เป็นปฐมยามของการบำเพ็ญกุศลออกเมนพระราชทานเพลิงศพนะครับขอให้มีท่านละนะครับท่านละ1 อย่างบูชาหลัวครับบูชาหลัวแล้วหลัวที่เราบูชานี้ถือว่าเป็นสิ่งที่บูชาพระมหาเถระผู้ทรงคุณที่เราเคารพนับถือโดยนอบน้อมถวายแด่พระสงฆ์นะครับแด่พระสงฆ์ที่อยู่ที่กองอำนวยการจุดอำนวยการวันนี้นะครับป้ายเล็กๆป้ายไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ก็ขอเรียนเชิญได้ท่านที่มาร่วมบุญแล้วอย่าลืมสกิดทางเจ้าหน้าที่หรือว่าสกิดของพระสงฆ์เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าสกิดพระสงฆ์เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าได้ของยังไม่ได้ของที่ระลึกนะครับของที่ระลึกในวันนี้ก็มีนะครับก็มีพระผงเกษาจันหอมนะครับสร้างไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วรุ่นนี้นะครับสกิดเบาๆว่าครูบาพดุงรุ่นที่1โปรดฟังอีกครั้ง รุ่นที่1นะครับท่านใดที่มาร่วมทำบุญตรงนี้รุ่นที่1นะครับพระผงเกษาจันหอมไม่รู้ว่าร่วมทำบุญยังไงได้ยังไงครับนี่พระผงเกษาจันหอมทางเจ้าหน้าที่ร่วมทำบุญแล้วรับได้เลยนะครับได้อย่างเดียวหรือว่าได้หลายอย่างครับได้สติ๊กเกอร์ด้วยสติ๊กเกอร์และรูปของหลวงปู่นะครับรูปของหลวงปู่มีคาถาลงชื่อตรงนี้แหละครับเลี้ยงโรงทานเดี๋ยวขอถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ากลุ่มด้วยนะครับถ่ายรูปที่แล้วก็ส่งเข้ากลุ่มข่าวสารงานหลวงปู่นะครับขออนุโมทนาขอบคุณวันนี้ท่านใดเนาะมาเลี้ยงโรงทานคุณวรรณภามาตั้งโรงทานเลี้ยงรวมมิตรญาติเยอะครับ เลี้ยงรวมมิตรนะครับในวันที่20เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาช่วยบันทึกด้วยนะครับเดี๋ยวขอเมตตาท่านพระอาจารย์ช่วยบันทึกด้วยนะครับ
สติกเกอร์และรูปเหมือนของหลวงปู่รูปของหลวงปู่นะครับรูปของหลวงปู่จากค้นหาอัลบั้ม10 กว่าอัลบั้มมีรูปยิ้มอยู่3 รูปนะครับมีรูปยิ้มอยู่3 รูปหนึ่งในรูปนั้นคือรูปนี้ดูแล้วท่านมีความสุขแล้วก็มีคาถาประจำหลวงปู่ด้วยเรามาเห็นหลวงปู่ในแต่ละวันในทุกๆอิริยาบถนั้นครับนะครับท่านใดมาเขียนชื่อนะครับมาเขียนชื่อได้เลยครับโทรศัพท์ของเจ้าคณะอำเภอนะครับ vivo ยี่ห้อ vivo ของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอขุนยวมครับท่านวางไว้แล้วก็ไม่ทราบว่าท่านใดได้หยิบไปที่ไหนโทรศัพท์ vivo นะครับโทรศัพท์ vivo ท่านใดที่ถือโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ของตัวท่านเองไปบังเอิญครับว่าเป็นของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับเป็นหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแล้วก็โทรศัพท์ของลูกศิษย์หลวงพ่อเหมือนกันนะครับหายเหมือนกันหน้าจอแตกนะครับหน้าจอแตกท่านใดที่หยิบไปขอมาคืนที่กองอำนวยการด้วยนะครับครับท่านใดที่เก็บรักษาไว้นะครับขอมาคืนขอมาคืนที่กองอำนวยการด้วยนะครับก็ทราบว่าทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่มีใจดีนะครับที่ได้ช่วยเก็บรักษาเอาไว้ก็ขอมาคืนด้วยนะครับ vivo ของโทรศัพท์ของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับหากว่าท่านใดที่เก็บไว้ขอนำมาคืนด้วยนะครับท่านใดที่จะร่วมบุญมาตรงนี้ขอชื่อผู้ที่มาร่วมบุญนะครับก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่มาทำบุญในวันนี้ในส่วนของสมณศรัทธาในส่วนของสมณศรัทธาก็มีมาร่วมบุญนะครับเป็นพระสงฆ์เป็นสามเณรนะครับนั่นนะครับบ้านธรรมปกรณ์ครับขณะนี้ครับเชิญขึ้นข้างบนเลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ท่านประธานในพิธีนะครับท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ที่จะรับทุนท่านอนุสรณ์ท่านเดินทางมาถึงแล้วด้านหน้าเลยท่านอนุสรณ์หน่วยงานที่จะรับทุนขอเชิญขึ้นบนวิหารด้วยนะครับหน่วยงานที่จะรับทุนขอเชิญบนวิหารด้วยนะครับก็ขออนุโมทนามาท่านใดที่จะมาร่วมบุญตอนนี้หลัวนะครับท่านที่บูชาหลัวนะครับตอนนี้ก็เราเป็นคนแรกๆนะครับที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้แล้วก็หลัวที่มาบูชาที่จะสลายสรีระสังขารของหลวงปู่พระครูถมศาสนคุณนะครับซึ่งสามารถที่จะร่วมบูชาได้แล้วก็อย่าลืมนะครับทำบุญที่กองอำนวยการนะครับบุญยสถานแห่งนี้นะที่บุญยสถานแห่งนี้แล้วก็ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาอีกนิดหนึ่งขอแจ้งถึงทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเนาะไม่ทราบว่ามาคือถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดด้านในเนี่ยแจ้งให้ไปจอดที่ลานศาลา3นะครับจะสะดวกกว่าเพราะว่าถ้าจอดด้านในนี่คนเดินไปเดินมารถพระผู้ใหญ่เข้ายากออกยากนะครับ
ก็จะอำนวยความสะดวกนะครับถ้าหากว่าเราร่วมด้วยช่วยกันวันนี้คนละไม้คนละมือนะครับคนละไม้คนละมือไม่ต้องรีบนะครับทำทุกอย่างก็จะได้ยังไม่ได้พระนี่ครับคนมอบอยู่นี่ครับครับขออนุญาตนะครับขอต้อนรับผู้แทนส่วนราชการนะครับวันนี้ท่านประธานในพิธีท่านสุนทรยามสุริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ท่านได้เดินทางมาพร้อมกับท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์ปั้นแก้วท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่และท่านผู้อำนวยการดาริกาเตชะวังท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเทศบาลนครเชียงใหม่ท่านได้กรุณาเดินทางมาถึงแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้เริ่มในส่วนของภาคพิธีการก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าที่ลานบุญแล้วก็ลานเป็นอนุสรณ์รำลึกถวายเป็นอาจาริยบูชาของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณนะครับแล้วก็ท่านใดที่ทำบุญแล้วรับ ขอเรียนเชิญ นะครับพ่อหลวงวัฒนพงษ์อุ่นกันทาแห่งวัดแม่เลียบนะครับเชิญบนวิหารด้วยครับพ่อหลวงวัฒนพงษ์อุ่นกันทาผู้แทนวัดแม่เลียบนะครับขอเรียนเชิญบนวิหารด้วยครับสวัสดีครับออกมากี่โมงเนี่ยออกมา7 โมงเมื่อกี้ว่าจะทักแล้วลืมอ๋อทำบุญนั่นแล้วกันเดียวป้าทำแล้วเหรอทำแล้วเชิญเลยเข้าบอกมาเอาของที่เล่นเดี๋ยวได้แจกทำแล้วมาบอกจ้าขออนุญาตนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์จอด4-5 คันผมเดี๋ยวทุกคนเคลื่อนย้ายช่วยกันประชาสัมพันธ์ประกาศบอกคำประกาศครับผมท่านที่เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเมื่อกี้เทวดาได้มาแจ้งผมว่าวันนี้วันที่15พรุ่งนี้วันที่16เลขจะออกครับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์5 คันตรงนี้เลขจะออกครับแต่มีข้อแม้ว่าขอขยับรถของท่านนะครับถ้าไม่ขยับเลขไม่ออกนะรีบขยับเดี๋ยวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเลขออกครับวันพรุ่งนี้วันที่16แล้วอย่าลืมทะเบียนรถของท่านด้วยนะท่านใดจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่ด้านหน้าวันที่16เลขออกนะครับรถของท่านแต่ถ้าไม่ขยับเลขไม่ออกนะขอเคลื่อนรถของท่านด้วยครับด่วนๆตอนนี้เลยด่วนๆนะครับเดี๋ยวเลขจะวิ่งหนีแล้วเชิญนะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถครับเดี๋ยวรถต้องขยับรถนะครับไม่งั้นนี่เลขไม่ออกนะก็เชิญนะครับมาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็ถวายเป็นอาจาริยบูชามหาเถรบูชาแด่หลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณก่อนที่จะได้ถึงช่วงเวลาประกอบพิธีนะครับก็ขออนุโมทนาท่านใดที่ไม่ได้พกสตังค์มาไม่เป็นไรนะครับเรามี QR code ให้นะ QR code ร่วมทำบุญที่นี่โอนเท่าไหร่ก็ได้ครับ QR code สบายๆและข้อดีของ QR code นี้ก็คือว่าท่านไม่ต้องไปจำแล้วนะฮะครับใครได้หนังสือขออาราธนาท่านประหลัดวิทูลนะครับบนวิหารด้วยนะครับกับกราบนิมนต์ท่านพระครูประหลัดวิทูลครับที่ด้านบนวิหารแล้วก็ท่านที่มาร่วมบุญที่บุญญสถานลานต้นสะบันงาตรงนี้โดยเมตตาธรรมของท่าน2พระครูซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่นะครับมี2พระครูนั่งอยู่นี่นะ2พระครูนะครับ
อยากรู้ว่าพระครูอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงกลางนั่นแหละครับบอกเป็นในอยู่ตรงกลางรูปซ้ายก็ได้รูปขวาก็ได้แล้วอายุอานามพรรษาของท่านอยู่ในยุคต้องบอกว่าอยู่ในยุคของหลวงปู่หนึ่งในจำนวนของลูกศิษย์ของท่านรูปนี้เห็นท่านบอกว่าต้นแพ่งที่วัดป่าแพ่งท่านเป็นคนปลูก1 ต้นไม่รู้ว่าต้นไหนถ้าอยากรู้ว่าต้นไหนนี่ต้องมีหนังสือวัดป่าแพ่งนะครับประวัติวัดป่าแพ่งในหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงประวัติต้นแพ่งไว้ด้วยนะครับท่านใดที่จะร่วมบุญเชิญเลยนะครับมาตรงนี้ค่อยตั้งจิตอธิษฐานนำผ้าไตรบังสุกุลนำหลัวนำสวยดอกนะครับสำหรับหลัวหรือท่อนฟืนนะครับหลัวหรือท่อนฟืนนั้นหลังจากที่ท่านได้ถวายแด่พระสงฆ์แล้วนำหลัวนี้ไปนอบน้อมถวายเป็นอาจริยบูชาวางสักการะที่ปราสาทที่จะลากสรีระร่างของหลวงปู่นะครับวันนี้พิธีการสำคัญอีกวันหนึ่งแจ้งให้กับผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับว่าเราจะอัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่เวียนรอบวิหารแล้วเวียนรอบวิหารนี้จะเป็นขบวนมีขบวนเป็นรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นมาวันนี้ห้ามกลับอย่าพึ่งกลับนะครับเพราะกว่าที่จะได้เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการถวายแบบอาจาริยบูชาเช่นนี้นั้นเกิดขึ้นได้ยากมากแม้ว่าท่านจะไปเปิดใน YouTube ดูก็ไม่จับใจเท่าเห็นภาพจริงเรื่องจริงของจริงภาพจริงเสียงจริงที่จะเกิดขึ้นนะครับขบวนอัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่รอบวิหารนะครับรอบวิหารก็จะมีผู้ที่ร่วมขบวนแล้วก็อัญเชิญสรีระสังขารส่วนท่านที่มาร่วมนั้นมีบทบาทกันทุกคนนะครับมีบทบาททุกคนก็คือรอบวิหารนี้เราจะยืนเป็นวงกลมแล้วก็ปูบริเวณพื้นของวิหารด้วยใบตองก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพใบตองนะครับที่จะปูรอบวิหารนี้ก็คือคุณพ่อเสรีสมบูรณ์แล้วก็คุณแม่กิ่งแก้วนะครับซึ่งทั้งสองท่านได้ตั้งเจตนาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นนะครับทราบว่าจะมีใบตองท่านก็เลยตั้งใจทำนุบำรุงใบตองเป็นอย่างดีปลูกไว้เลี้ยงดูใบเป็นอย่างดีจากนั้นตัดเองด้วยนะครับตอนนี้มาเก็บไว้แล้วเวลาประมาณเที่ยงจะนำใบตองมาปูรอบวิหารนะครับปูรอบวิหารจากนั้นเริ่มการตั้งขบวนคณะศรัทธาสาธุชนที่จะมาร่วมในขบวนนะครับร่วมในขบวนโปรยข้าวตอกดอกไม้ท่านไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้เตรียมดอกไม้มาไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่วัดป่าแพร่นั้นเตรียมการไว้ให้หมดแล้วแต่ว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยท่านอยากจะได้เตรียมการที่สมบูรณ์มาตรงนี้ก่อนครับมาร่วมบุญกับที่กองอำนวยการนี้ก่อนนะฮะจะได้สติ๊กเกอร์ได้ไปแล้วเนี่ยถ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ติดได้ท่านพระอาจารย์มหาประเสริฐพัทจาโรเจ้าวาดวัดป่าแพ่งท่านได้ให้คำแนะนำกับคณะทำงานว่าสติ๊กเกอร์ต้องไม่ใหญ่จนเกินไปจะได้ติดรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับก็เลยเป็นที่มาของสติ๊กเกอร์มินิไซส์เล็กๆนะครับก็ขอเชิญนะครับสำหรับท่านที่จะมาบูชาหลัวนำไปนะครับแล้วก็ไปที่ปราสาทที่จะอัญเชิญสรีระร่างปราสาทหลังที่เห็นนั้นจะเป็นสถานที่จำวัดของหลวงปู่ในคืนนี้และจะเป็นคืนสุดท้ายของหลวงปู่ที่วัดป่าแพ่งแห่งนี้ในขณะที่สรีระร่างของหลวงปู่ยังอยู่นะครับตอนบ่ายจะเชิญลงจากอัญเชิญสรีระสังขารลงจากวิหารแล้วเวียน3 รอบจากนั้นนะครับจากนั้นเชิญบนวิหารเลยครับที่รับทุนบนวิหารเลยนะครับขึ้นด้านหน้าเลยครับขึ้นด้านหน้าได้เลยครับสำหรับการเวียนรอบนะครับก็อยากจะให้ท่านได้สัมผัสวัฒนธรรมแห่งการถวายเป็นอาจาริยบูชานะครับวัฒนธรรมแห่งการถวายเป็นอาจาริยบูชานั้นเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แล้วก็ด้วยเมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์สมาจารย์
ท่านพระครูพิสารบุญญานิวิทย์เจ้าคณะตำบลแล้วก็ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลทั้งสองนะครับท่านได้ให้กำลังใจกับท่านพระอาจารย์มหาประเสริฐแล้วก็พระสงฆ์สามเณรวัดป่าแพร่งในการทำงานเป็นอย่างยิ่งแล้วท่านห่วงใยแล้วก็เที่ยวแวะไปแวะมาดูว่าตรงนี้ทำหรือยังตรงนั้นทำหรือยังเพราะฉะนั้นพิธีการที่เกิดขึ้นนั้นส่วนหนึ่งยกเป็นความดีความชอบนะครับของหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์สมาจารย์และหลวงพ่อพระครูพิสารบุญญานิวิทย์เจ้าคณะตำบลช้างม้อยเจ้าวาดวัดอู่ทรายคำทั้งสองท่านถือว่าเป็นกำลังสำคัญให้คำปรึกษากับคณะสงฆ์วัดป่าแพร่งเป็นอย่างดีนะครับในนามของคณะสงฆ์วัดป่าแพร่งจึงขอกราบอนุโมทนาในกุศลเจตนาของพระมหาเถระนะครับที่ได้ให้ความเมตตาเป็นอย่างดียิ่งกลับมาที่บุญยสถานลานบุญต้นสบันนาการเวกนะครับท่านใดที่จะมาร่วมบุญขอเชิญนะครับตอนนี้ท่านพระครูท่านพระครูสุธรรมวรธาดานะครับเดินทางมาไกลหลายกิโลเมตรจากอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับวันนี้นะครับท่านใดได้มาทอดผ้าที่ท่านพระครูสุธรรมวรธาดานะครับจากอำเภอปงรับรองวันพรุ่งนี้เงินของท่านได้ปงขึ้นแน่ๆครับได้ปงขึ้นแน่ๆนะครับแต่มาทอดผ้าก่อนนะเดี๋ยวท่านถือว่าเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่ที่มาอยู่ที่วัดป่าแพร่งนี้นานมากแล้วก็ได้พอสำเร็จการศึกษาก็เป็นอาจารย์สอนระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มาช่วยงานที่นี่หลังจากทราบข่าวมาที่นี่หลายวันนะครับและนอกจากนั้นหลวงพ่อพระครูอีกท่านหนึ่งก็คือหลวงพ่อพระครูสุตะรัตนพิมลมาจากไหนครับมาจากที่อากาศที่หนาวเย็นครับดอยลางนั้นมีชื่อดอยลางปางต้นเดือท่านได้ให้ความเมตตานะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มาร่วมทำบุญขอชื่อหน่อยครับทำบุญเขียนชื่อเสร็จแล้วยังไม่ได้อ่านชื่อเลยไม่เป็นไรครับครับผมก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่มาร่วมบุญที่วัดป่าแพร่งนะครับที่วัดป่าแพร่งก็มาร่วมทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยสติ๊กเกอร์แล้วก็คาถาประจำตัวไปที่ไหนเนี่ยเราจะต้องมีคาถาเสกประจำตัวหลายคนเวลาที่จะขับรถนะเวลาที่จะขับรถเนี่ยก็จะบริกรรมคาถาว่าเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยนะครับนั่นเป็นคาถาสำหรับขับรถแต่สำหรับส่วนของหลวงปู่แล้วนะท่านพระอาจารย์มหาดร.เศรษฐศิริประภัสสโรท่านเป็นหนึ่งของพระลูกศิษย์อีกรูปหนึ่งครับที่อยู่กับหลวงปู่ดูแลอุปถากหลวงปู่ในบรรดาหลายๆรูปท่านบอกว่าหลวงปู่นั้นเวลาท่านจะจำวัดนะครับท่านจะนั่งสวดมนต์บริกรรมนะครับภาวนาบนวิหารจะได้เริ่มการประกอบพิธีแล้วนะครับขณะนี้เวลา 10 นาฬิกาเพื่อถวายเวลาให้กับพระสงฆ์นะครับเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมอีกหลายอย่างขณะนี้บนวิหารจะขออนุญาตเริ่มในส่วนของพิธีการครับเรียนเชิญท่านอาจารย์กรภพด้วยนะครับกับในโอกาสนี้นะครับก็จะมอบเวรประเคนไม้ในส่วนของบุญยสถานลานต้นสบันงาการเวกให้กับท่านอาจารย์เฉลิมพลจิตติวัฒนพงษ์และอาจารย์จำนงปัญจนะได้ดำเนินหน้าที่บนวิหารต่อไปขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับกับประจำโต๊ะบูชาด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เทียนชนวนครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดท่าตอนพระอารามหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่กราบนมัสการพระสงฆ์ทุกรูปกราบเรียนท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านบัดนี้ได้เวลาอันสมควรที่จะได้เริ่มในของการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในวันนี้นะครับเบื้องต้นขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประเคนขันแก้วทั้งสามขอเรียนเชิญครับประเคนขันแก้วทั้งสามท่านประธานจะได้กรุณาประเคนขันแก้วทั้งสามนะครับจากนั้นท่านจะได้ประเคนขันศีลเข้านอบน้อมถวายสักการะประเคนขันศีลแด่ประธานสงฆ์นะครับจากนั้นจะได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่เบื้องหน้าสรีระของหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนกูลครับลำดับต่อไปประธานในพิธีจะได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าสรีระของหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณครับชุดเดียวครับชุดเดียวขอกราบขอบพระคุณครับเชิญกลับเข้าสู่ที่นั่งรับรองลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชญามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชญามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชญามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิลำดับต่อไปขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนร่วมกันสมาทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยามปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
วายไม้ให้หลวงพ่อด้วยเด้ออ๋อนั่นบัดใจไม้นั่นบัดใจพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณะขมานังนิธิตา อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาวตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะพมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสังฆติยันติ สาธุ สีเลนะโภคาสัมปดา สาธุ สีเลนะนิพุติยันติ สาธุ สีลังวิโสทะเย อามะพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมา สัมพุท ทั ธั ส ส สะ สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะกุศลธรรมากุศลธรรมังอัมภยกตา มาสุ กายเวทนายาสัมปายุตตธรรมาทุกขายเวทนายาสัมปายุตตธรรม ทุกขมสุขายเวทนายาสัมปายุตตธรรมาวิปากาธรรมาปากาธรรมะธรรมาเนวาวิปังกานาวิปังกาธรรมะธรรมา ทินนุปันธานิยธรรมานุปาทินนุปาทานิยธรรมานุ
ปาทินนาทานิยาธรรมาสังเกเลทาสังเกเลสิกขาธรรมาสังเกเลทาสังเกสิกขาธรรมาสังเกเลทาสังเกเลสิกขาธรรมาสาวิจาราธรรมาอาวิตกาวิจารามัตตาธรรมาอาวิตกาวิจาราธรรมาปิติกัตตาธรรมาสุขาสังอาคันตาธรรมาอุเปกขาสังอาคันตาธรรมาตัสสะเนนะตาปาตมาภาวานายาปังหาตัมปาธรรมาเนวะตัสสะเนนะนะภาวานายาปังหาตาภาตัสสะเนนะปังหาตัมภาเหตุกะมาภาวนายังปังหาตัมภาเหตุกะธรรมาเนวะตัสสะเนนะนะนายาปังหาตัมภาเหตุกะธรรมาจายะคามิโนธรรมาอัปปจายะมิโนธรรมาเนวะจายะคามิโนนาปัจจายะคามิโนธรรมาคาธรรมาอาเสขาธรรมาเนวะเสขานาเสขาธรรมาธรรมามังคันตาธรรมาปะมานาธรรมาปริตารัมมานาธรรมามังตารัมมานาธรรมาปะมานารัมมานาธรรมาอินามัจฉิมาธรรมาปานิตาธรรมามิจันตานิยตาธรรมาสัมมันตายะตาธรรมาอานิยตาธรรมามัคคาลัมมานาธรรมาเหตุกะธรรมามังกาธิปาติโนธรรมาปันนาธรรมานุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาทิตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาทิตารัมมนาธรรมาอนาคตารัมมนาธรรมาปัจจุปันนารัมมนาชัตตาธรรมาปะหินทาธรรมาอัญชันตาปะหิทาธรรมาจัตตารัมมนาธรรมาปะหิตามนาธรรมาจันตาปะหิทารัมนาธรรมาสันนิตัสสานาสัพปติฆาธรรมาอานิทัสสานาสัพปะคาธรรมาอานิทัสสานาปฏิฆาธรรมาเหตุปัจจยโยอารัมมานาปัญจยโยอันติมปันติปัญจยโยนันตาระปัญจยโยสัมมานันตาระปัญจยโยสังฆัญจันตามปัญจยโยยะมันยามปัญจยโยนิสสายามปัญจยโยอุปาณิสายามปัญจยโยปุเรชันตาปัจฉาชันตามปัญจยโยเสวันนาปัญจยโยกัมมาปัญจยโยวิปากามปัญจยโยอังหาระโยอินทรียาปัญจยโยชานามปัญจยโยมัคคาปัญจยโยสัมปายุตตาวิปายุตตามปัญจยโยอัตถิปัญจยโยนัตถิปัญจยโยวิคันตามปัญจยโยอวิ
ตาปัจจโยเตปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาพุทโธเวจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภคะวะติสวากาโตวัตตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอปัสสิโกปันนาโกปัญจันตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะวะโตสาวะการสังโฆจุปันติปันโนภะคะวะโตสาวะการสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะการสังโฆยะภิธังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตตาภูเลลิสาภุกาลาเอสะภะคะวะโตสาวะการสังโฆโหนายโยนายโยตังขินายโยอัญจลิกาลานิโยอนุตตลังปุญญังเขตังโลกัสสันติภาหุงสังอัสสมาภินิเมตตาสาวุตันตังเรกัลลังโอทิตังโกลัสสะเสนามาลังธานาทิธรรมาเจนาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตจัยยามังกาลานิมาราติเรมาเพโยจิตาสัมภารันติงโคลัมปนาละวะกามังคัมมาตัตทายังขังขันเตเวทินาชิตาวามุนินโทตันเตจันสาภาวันตุเตจัยยะมังกาลานินาลากิเลงจะวาลังอาติมัทธาภูตังทาวังกิจังกัมมัสสนิวาโรนันตังเมตัมภูเสกาวิเทนาชิตาวามุนินโทตันเตจัสสะตุเตจัยยะมังกาลานิอุมเคนตังคังคามาติงันทาสุตาวันเทโยจันนาปันทังโคเลมาละวันตังเอเทเปสังคตามานโนจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภาวันตุเตจัยยามังกาลาเนนาการทาโมนทาลังเยวังคับเพเนยาจินจายาตุตาวาจาจายากายามันเชสันเตนะโสมาวิทินาจิตตวาตันเตจัสสะภาวันตุเตจัยยะมังกาลานิสัจจังวิหายามาติสัจจะตุงวันธามเพโลปิตามันนางอาติอันทาภูตังปัญญาปฏิปาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตจัยยะมังกาลานินันโทปานันทาปุจจกังพุทธังมาเอเทปุตเตนะเทละปุญชังเกนะธรรมาเอโตปะเทสาวิเทนาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตยะมังกาลานิทุกขังอาทิเทปุญชังเกนะสุทัตถังอัตตังวิจุเตจุเตเมเทภกาภิธานังญาณาคาเทนาวิเทนามุนินโทตันเตจันสาภาวันตุเตจัยยะมังกาลานิตาปิพุทธา
าจยมัง บาลา อัฏฐคาถาโยวาจันโนทินาทิเนสละเตมาตันเตเนกาวิเวทานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิกามายานาโลสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโตอิตายาสัพพานินังปุเลตวาปารัมมิสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมายเตนะวัจเจนะโหตุเตจยะมังกาลังชยันโตโพธิยาโมเลสกายานังนาเทวัฏันโนเอวังตวังเวชัยโยโหติจยันโสจยะมังกาเลพัลจิตตาพันลังเกสิเสปทาวิโภคะเลอภิเสกเกสัพพะพุทธานังกัปปันโตปะโมทัตติสุนังคันตังสุมังคลังสุภาภาตังโสติตังขันโนสุโมโตจัสุยิตังบรมจาริสุปัฏฐกินาตายกรรมังวาจากรรมังปันตังกินังปันตังกินังมโนกรรมังปะนิทิเตสกินาปันตังกินานิกันตวานาลาพันตันเทปันตังกินเนภวตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาธรรมานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเต สาธุสาธุสาธุทรงทั้งพวงได้สวดพระพุทธมนต์มัตติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปจะได้ตอดผ้าปังสกุลในโอกาสนี้ขออาราธนาไวยสาปารมีธรรมของหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้โปรดเมตตาตอดผ้าปังสกุลไตรที่หนึ่งขอกราบอาราธนาท่านพระมหาประเสริฐพัทจาโรตอดผ้าปังสกุลเป็นไตรที่สองและขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามดังต่อไปนี้3คุณสุนทรยามสุริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่4ท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์ปั้นแก้วผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่5ท่านผู้อำนวยการดาริกาเตชะวังผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม6คุณมงคลยงสิริวัฒน์วัยวัจกรวัดป่าแพง7ว่าที่ร้อยตรีวงเทวันนรำพูนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดหมื่นเงินกอง8ว่าที่ร้อยตรีชสิทธิพิวัตรกัญญายนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดตาสตอยและ9ท่านผู้อำนวยการวิธิมากัญญายนผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพงขออาราธนาและขอเรียนเชิญตอดผ้าปังสกุลครับปอจารย์อาทิตย์ส่งมอบผ้าปังสกุลเทเนอร์ไตรที่สองเป็นท่านพระมหาประเสริฐพัทจาโร
พระเดชพระคุณว่าเดี๋ยวตอดพร้อมกันเนอะขอทุกท่านยืนต่อเบื้องหน้าพระสงฆ์ก่อนจะได้เป็นภาพที่งดงามข้ามไปทางนู้นเลยครับข้ามไปทางนู้นเลยครับท่านพร้อมหรือยังครับอาราธนาและขอเรียนเชิญครับจากนั้นแล้วขออาราธนาและขอเรียนเชิญกลับเข้าสู่ที่นั่งรับรองหมดเจ้าพระอานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายเมโนอุปัสสิตวานิรุนสันติเตสังอุปัสสโมสุโขสาธุลำดับต่อไปได้กล่าวคำถวายก่อนที่จะได้เข้าประเคนจะได้มีพิธีสนองเจตนารมณ์ของหลวงปู่ที่ท่านได้แสดงเจตนารมณ์ไว้เป็นลักษณ์อักษรขออาราธนาและขอเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายได้พร้อมเพรียงกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตมัตตกะพัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมัตตกะพัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะปิยะชนานางยาตกานางทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งมัตตกะภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับซึ่งมัตตกะภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อน้อมถวายกุศลแด่หลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณผู้ถึงแก่มรณภาพไปสู่โลกภายหน้าและจงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญก้าวหน้าแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทินสาธุต่อจากนี้ท่านอาจารย์จำนงปัญชนะจักได้ปฏิบัติสนองเจตนารมณ์ของหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จำนงปัญชนะกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวงองค์ประธานทรงในพิธีที่เคารพอย่างสูง
นมัสการพระกุฎเจ้าที่เคารพทุกๆรูปเรียนท่านสุนทรยามสิริท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ประธานในพิธีที่เคารพท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีทุกท่านก่อนที่พระสงฆ์พิธีทั้งนั้นจะได้ด้วยโมทนากถาจากได้ประกอบพิธีมอบเงินปัจจัยพินัยกรรมที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณอดีตเจ้าวาดวัดป่าแพ่งได้มีเมตตาในการที่จะมอบเงินปัจจัยส่วนตัวของพระคุณท่านให้แก่คณะโดยงานกลุ่มบุคคลและพระสงฆ์สามเณรในอารามซึ่งถือว่าเป็นความเมตตากรุณาอย่างสูงยิ่งที่หลวงปู่ท่านได้มีเมตตาต่อพุทธศาสนิกชนโดยงานต่างๆและพระสงฆ์ในอารามโดยได้จัดทำพินัยกรรมให้คุณมงคลยงศิริวัฒน์วัยยาวัจกรเป็นผู้จัดการมรดกดังนั้นในลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญคุณมงคลยงศิริวัฒน์วัยยาวัจกรวัดป่าแพ่งและผู้จัดการมรดกเป็นผู้มอบเงินปัจจัยพินัยกรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณพระดุงนันทกะมหาเถรและขออนุญาตในการที่จะเบิกคณะบุคคลโดยงานและพระภิกษุสงฆ์สามเณรเข้ารับมอบปัจจัยพินัยกรรมจากคุณมงคลยงศิริวัฒน์วัยยาวัจกรวัดป่าแพ่งผู้จัดการมรดกณเบื้องหน้าสรีระสังขารของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณโดยงานที่หนึ่งมอบให้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อโรงพยาบาลสงฆ์จึงขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิชาสิริอารีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โดยงานที่สองมอบให้แก่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์พันธพงษ์ตาเรืองศรีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์และบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแม่เลียบอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายขอเรียนเชิญนายวัฒนพงษ์อุ่นกันทาผู้ใหญ่บ้านแม่เลียบอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายมอบให้แก่โรงพยาบาลสงฆ์จำนวน100,000 บาทมอบให้แก่โรงพยาบาลนครพิงค์จำนวน100,000 บาทมอบให้แก่วัดแม่เรียบจำนวน100,000 บาทลำดับต่อไปมอบให้แก่โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งจำนวน50,000 บาทขอเรียนเชิญด่างวิทิมากันยายนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่ง
โดยงานที่5มอบให้แก่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจำนวน 10,000 บาทขอเรียนเชิญคุณครูธนากรทิพรัตน์คุณครูโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือโดยงานที่6มอบให้แก่โรงเรียนสดศึกษาอนุสารสุนทรจำนวน 10,000 บาทขอเรียนเชิญคุณครูวนัทหอมนานสิ่งเมตตาบารมีธรรมท่านอาจารย์พระครูพิสารบุญนิวิทย์เจ้าคณะตำบลช้างม้อยเจ้าวาดวัดอุษคำเป็นสักขีพยานร่วมในการมอบปัจจัยพินัยกรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับโดยงานที่7มอบให้แก่ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 10,000 บาทขอเรียนเชิญนางสาวระรินทิพย์เพชรเจริญผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในวันนี้ทางศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ได้นำนักเรียนที่อยู่ในศูนย์เข้ามาร่วมพิธีรับโดยงานที่8มอบให้แก่ศูนย์พัฒนาการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านธรรมประกรณ์เชียงใหม่จำนวน 10,000 บาทขอเรียนเชิญนางสาวอภิรัชยาชัยติกุลผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านธรรมประกรณ์เชียงใหม่แต่พร้อมกันนั้นเมตตาธรรมในหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณได้ถวายปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เป็นอันเตวาสิกในการปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิดเมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังดำรงขันอยู่จึงขอกราบรัตนาพระสงฆ์สามเณรดังต่อไปนี้เข้ารับการถวายปัจจัยพินัยกรรมกราบรัตนาพระปรัตนรินทร์สุมังคโรปัจจัยจำนวน 30,000 บาทกราบรัตนาพระมหาประเสริฐพัทธจาโรเจ้าวาดวัดป่าแพ่งปัจจัย 30,000 บาทกราบรัตนาพระรณชัยสัญญาสัจโจปัจจัย 30,000 บาทกราบรัตนาพระมหาด็อกเตอร์เศรษฐศิริประภัสโรปัจจัยจำนวน 20,000 บาท
กราบรัตนาพระครูธรรมธรสุชาติธนปัญโยปัจจัย 20,000 บาทอารัธนาพระใบตีกาพระธมพระพัสโรรับแทนกราบรัตนาพระพิชยาธนปัญโยปัจจัย 20,000 บาทกราบรัตนาพระมหาสายเด็จทิตธรรมโมปัจจัย 20,000 บาทกราบรัตนาพระสุพนันญาณวิชโยปัจจัย 20,000 บาทอารัธนาพระอนุสรณ์ทิตรัตนญาโนปัจจัย 10,000 บาทเมื่อครั้งเป็นสามเณรหลวงปู่ท่านได้ทำพินัยกรรมเมื่อปี 2559 ดังนั้นตั้งแต่พระอนุสรณ์ลงมาตอนนั้นยังเป็นสามเณรนะครับอารัธนาพระทักษิณชินปุตโตปัจจัย 10,000 บาทอารัธนาพระชานนท์กิติยาโนปัจจัย 10,000 บาทซึ่งพระอาจารย์ชานนท์กิติยาโนนี้เมื่อครั้งที่หลวงปู่ท่านได้ไปพักรักษาดำรงธาตุขันธ์ที่โรงพยาบาลก็ได้ไปนอนเป็นเพื่อนนะครับทั้งหมดเลยทั้งพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับอารัธนาพระอาจารย์ทวัชชัยจินตากโรปัจจัย 10,000 บาทอารัธนาพระวิรุธพรหมวโนปัจจัย 10,000 บาทและเมตตาธรรมได้หลวงปู่พระครูประถมศาสนกุลท่านสงเคราะห์ญาติใกล้ชิดของท่านของพระคุณท่านจึงขอเชิญนางสาวพรทิพย์รัตนะซึ่งเป็นหลานของหลวงปู่รับมอบเงินจำนวน 300,000 บาทซึ่งเป็นเมตตาธรรมของหลวงปู่ที่จะดูแลลูกหลานเหลนของหลวงปู่และนายชัดชัยบุญชัยปัจจัยจำนวน 20,000 บาท
ดีตพระอุปถากใกล้ชิดพระชชัยพุทธยาโนพิธีมอบปัจจัยพินัยกรรมในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณในภาคเช้าวันนี้เสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้ครับต่อไปจะเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยทายธรรมเบื้องต้นขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้เข้านอบน้อมถวายการบูชาพระพุทธขอเรียนเชิญท่านสุนทรยามสิริครับเป็นปฐมจากนั้นขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามต่อไปนี้ได้เข้านอบน้อมถวายเมื่อผมได้กราบเรียนเชิญท่านผู้หนึ่งผู้ใดแล้วขอเรียนเชิญท่านไปหยุดยืนต่อหน้าพระสงฆ์แต่ละรูปนะครับเมื่อพร้อมกันแล้วก็จะได้ให้อนัตสัญญาณในการประเคนสืบต่อไปลำดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญคุณมงคลยงสิริวัฒน์วัยวัจกรวัดป่าแพงลำดับที่สองขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิชาสิริอารีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ลำดับที่สามขอเรียนเชิญนายแพทย์พันธพงศ์ถาเรืองศรีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์ท่านที่สี่ขอเรียนเชิญคุณเพ็ญพักยงสิริวัฒน์กรรมการวัดป่าแพงท่านที่ห้าขอเรียนเชิญคุณธนากรทิพรัตน์ครูโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือท่านที่หกขอเรียนเชิญอาจารย์วนัทหอมนานครูโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรท่านที่เจ็ดขอเรียนเชิญนางสาวรรินทิพย์เพชรจรูนผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนท่านที่แปดขอเรียนเชิญคุณวัฒนพงษ์อุ่นกันทาท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านไม่เรียบท่านที่เก้าขอเรียนเชิญท่านรองเสรีปินชัยท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดเชียงยืนอีกสองท่านนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์ปั้นแก้วผู้อำนวยการสำนักการศึกษาและท่านผู้อำนวยการดาริกาเตชะวังท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับครบหรือยังครับครับพร้อมแล้วนะครับยกประเคนครับพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับคืนสู่ที่นั่งรับรองพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเตรียมน้ำหยาดน้ำหยาดมีตั้งใดอาราธนาครับยะถาวะเลวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสันตุ
สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรสโสยถามณิโสติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโควินาศ สัตตุมาเตมภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวัสสัพเพติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตมภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวัสสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปัจจยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏฏานติอายุวันโนสุขังภาลังอายัญจักโคทังกินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิกรัตตังหิตายัญจตานาโสภกรรมปฏิโสยติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานาปุชาจักตาอุลาลาภาลันจะภิกขุนามานุปเทนันตุเมปุญญาปัสสุตังอนาปการติภวตุสัพพมังคลังลังขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุติภวันตุเต ธรรมยังสาธุกลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุในเบื้องปลายแห่งพิธีในวันนี้ขออาราธนาและขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันปั้มเป่งยังจิตภาวนาเพื่อจักได้ประมวลเอากุศลผลบุญทานที่เฮาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญและเป็นไปในวันนี้น้อมถวายกุศลแด่หลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณพดุงนันทกะมหาเถระเพื่อคือการกินทานเฮาในวันนี้ครบถ้วนด้วยบุญญกริยาวัตถุในเบื้องต้นมีการสละทรัพย์สิ่งของเป็นส่วนของทานนามัยต่อมาศรัทธาทายกทายิกาได้ร่วมการสมาทานเบญจศีลบ
บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลและในเบื้องปลายท้ายสุดนี้จักได้ปั่มเป่งอย่างจิตภาวนาเพื่อได้ลุถึงภาวนาใหม่อันเป็นที่สุดแห่งบุญญากริยาวัตถุทั้งสามลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านณที่นี้ได้ร่วมกันเปล่งวาจาหยาดน้ำตามแบบเบาล้านนาป่าเวณีสืบต่อไปนะครับอิตังทานนากัมมังเนปานาปัจจัยหนตโนเนจังเอตังศีลากัมมังปานาปัจจัยโยหนตโนนิเอตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจัยโยโนนิจังยังกินเจกุสาลังกะปังกัมมังสัพเพหิอัมเหหิกาตังปุญโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยวาอาสมิงทานเนอธิกาตาธิคากาสัทธาโหนตุสัพพสัตตาสุขีอัตตานังปาหารันตุมาตามเป็นตาสุขีตาโอนตุขามปามบุญจันตุสัพเพยาตากาสุตาโหนตุตุขามปามบุญจันตุสัพเพอาญาตากาสุขีตุขาปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสุขีตาโหนตุตุขาปามุญจันตุสัพนาคาตาสุขีตาโหนตุตุขาปาจันตุสัพเพเทวาสุขีตาโหนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพลิยุปัจจยาสุขิตาโหนตุตุขะปามุญจันตุสัพพะสัมปาติโยสะเมนจันตุโวขอเชิญขออาราธนาและขอเรียนเชิญทุกรูปทุกท่านได้หันหน้าไปตั้งที่ตั้งสรีระของหลวงปู่พร้อมกับถวายสักการะโดยพร้อมเพรียงกันนะครับวันตาเมปันเตสัพพังอาปาระคามานาเมปันเตมยากาตังปุญญาสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้หันหน้าไปทางประธานสงฆ์พร้อมกับถวายสักการะโดยพร้อมเพรียงกันนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังกะธรรมเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะสาธุสาธุสาธุลาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิในนามของคณะเจ้าภาพหมายมีคณะสงฆ์วัดป่าแพงคณะสงฆ์ตำบลจังม้อยพร้อมด้วยคณะศรัทธาต้องขอกราบขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
พระมหาเถรานุเถระทุกรูปที่ได้โปรดเมตตาข้าเจ้าขออาราธนาเนอะฉันเพลที่ศาลาหนึ่งนะครับฉันเพลที่ศาลาหนึ่งและในเวลาบ่ายโมงจะเป็นพิธีตาลผัสสาดพระมหาเถระ4 รูปจะไปในโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพงเพื่อตาลประสาทนกหัสดีลิงนิมนต์ฉันศาลาหนึ่งนะครับภายในโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพงจะมีท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัฒจาโรเป็นประธานในการถวายนกหัสดีลิงส่วนปราสาทหลังเปียงในวัดจะมีท่านปลัดนรินทร์สุมังคโลที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดป่าแพงเป็นประธานสงฆ์จะแบ่งกันเป็น2 หมู่เนอะหมู่หนึ่งจะไปเทศนาธรรม4 ผูกขยมวัดและเคาะมีตั้งใดมาหาท่านพระครูสุวิมลธรรมรักษ์ตัวเนอะขยมวัดและเคาะถวายกันถวายตึงโต๊ะครับสั่งเคสเนอะตึงตังตึงหีบเนอะนั่นเจ้าคุณเดี๋ยวได้ใกล้หีบไปขยมท่านเจ้าครูมีตั้งใดไหวสาเจ้าครูบาปัดกองเนอะบัดนี้กันขยมของท่านพระครูอดุลศิลกิจวัดธาตุคำอยู่ตั้งใดนะครับวันนี้ท่านพระครูก็จะได้เป็นผู้อัญเชิญนะครับสรีระสังขารของหลวงปู่ลงสู่ปราสาทหลังเปียงท่านเป็นครูภูมิปัญญาไทยนะครับนั่นของไผ่หน่วยงานต่างๆที่ไทยฮู้กับเจ้าอาวาสขอเรียนเชิญเนอะตอนบ่ายนะครับเทศนาธรรม4 ผูกด้วยกันจากนั้นแล้วท่านพระครูอดุลศิลกิจเจ้าคณะตำบลไหยาเขต1เจ้าอาวาสวัดธาตุคำครูภูมิปัญญาไทยจักได้เป็นผู้กล่าวอาราธนาครับขอโอกาสจากท่านรองนายกเทศมนตรีท่านสุนทรยามสุริได้กรุณาให้เกียรติถ่ายภาพบันทึกภาพร่วมกับผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลในสังกัดทุกโรงเรียนขอกราบเรียนเชิญนะครับปีพาดกล่องวงนี้เป็นคณะพดุงศีลนะครับก่อกำเนิดที่วัดป่าแพงโดยเมตตาธรรมปรมีของหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณนะครับกระเดียวเวลาเตี้ยงเกิงเนอะตุเจ้าวัดป่าแพงทุกรูปนะครับขึ้นมาบนวิหารแห่งนี้นะครับจะทำการอัญเชิญสรีระหลวงปู่แม่บ้านเจ้าหน้าที่เตรียมตัวเนอะเตี้ยงเกิงจะทำการปูใบตองรอบวิหารนะครับเตี้ยงเกิง12:30 นาทีขอเรียนเชิญนะครับศรัทธาสาธุชน
พระสงฆ์สามเณรวัดป่าแพงเนอะ12:30 นาทีหลังจากฉันพระทหารเพลแล้วขึ้นมาพร้อมกันบนวิหารนะครับจะทำการอาราธนาสรีระสังขารบ่ายโมงจะได้ตานธรรมเนอะนะครับมาตานธรรมในวิหารนี้ตานธรรม4แจ้งประสาทนะครับเดี๋ยวฝ่ายไทยทานเตรียมในเรื่องของไทยทานประสาทเนอะต่อจากนี้ก็ขอมอบวางเกณฑ์ประเคนไม้ฮือกับกองอำนวยการนะครับของงดใช้เสียงในโอกาสบัดนี้คนขับรถครูบาจันตรังสีมาบนวิหารด่วนนะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถอยู่ด้านหน้าศาลาหนึ่งท่านที่เป็นเจ้าของรถอยู่ด้านหน้าศาลาหนึ่งตอนนี้หวยไม่ออกแล้วนะครับแต่ยางล้อจะแบนนะครับถ้าไม่ขยับรถเดี๋ยวจะไปเจาะยางให้แบนนะ หน้าตาไม่โหดนะครับ ท่านใดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ด้านหน้าศาลาหนึ่งพอดีรถที่จะเข้ามาในขบวนนั้นเข้ามาไม่ได้นะครับก็ขอความกรุณานะครับขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยจอดที่ศาลา3ครับจอดที่ศาลา3วันนี้นะครับขออภัยในความไม่สะดวกในการจราจรวันพรุ่งนี้หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับหากว่าท่านใดไม่ขยับรถเดี๋ยวผมจะขโมยหมวกกันน็อกนะครับ นี่ขโมยชัดๆเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าไม่เรียกว่าขโมยนะขอขยับรถของท่านด้วยนะครับประกาศครั้งที่1ผู้โดยสารโปรดทราบขยับรถของท่านด่วนไม่เช่นนั้นจะเจาะยางนะครับเอาช่วยขยับรถด้วยขอความกรุณานะครับโรงทานเราไม่หมดแต่งดห่อไม่หมดแต่งดห่อนะครับท่านใดที่เตรียมถุงเอามายัดใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิมทานให้อิ่มไม่ห่อนะครับทางเจ้าหน้าที่บรรเทานะครับสแตนบายไว้8นายที่นกปราศาสตร์นกหัดสดีลิง4นายนะครับแล้วก็ปราศาสตร์ที่จะเชิญร่างของหลวงปู่อีก4นายกลางสัปทนมีหน้าที่ในการกลางสัปทนนะครับมีหน้าที่ในการกลางสัปทนสังเกตดูเวลาแล้วก็การจัดสถานที่นะครับการจัดสถานที่ร่มต้นพิกุลหรือร่มต้นแก้วตรงนั้นนะครับก็จะมีท่านพระครูปลัดนรินทร์สุมังคโลเป็นประธานสงฆ์แล้วก็ตั้งเก้าอี้ที่ร่มต้นแก้วได้เลยนะครับที่จะได้เตรียมในการที่จะตานปราสาทนะครับตานปราสาทมีปราสาทหลังเล็กกับปราสาทนกหัดสดีลิงส่วนท่านเจ้าวาดวัดป่าแพงนั้นจะเป็นประธานสงฆ์เป็นประธานในการรับตานปราสาทที่โรงเรียนนะครับที่โรงเรียน
เอาลูกๆนักเรียนโต๊ะตรงไหนว่างเข้ามานั่งเลยนะครับเข้ามานั่งได้เลยนั่งทานดีๆลูกก็มานั่งทานดีๆนะครับแล้วก็ท่านที่รับโรงทานก็ทานให้อิ่มถือว่าเป็นทานที่คณะศรัทธาสาธุชนได้มาทานในนามของหลวงปู่นะครับหลวงปู่เลี้ยงให้อิ่มวันนี้เราได้ทราบถึงพินัยกรรมของหลวงปู่ซึ่งท่านได้มอบพินัยกรรมให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ร่วมด้วยช่วยกันในงานพระศาสนาแล้วก็หน่วยงานที่สำคัญต่างๆนั่นคือความเป็นผู้มีจิตใจกว้างของหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราทานนะครับทานให้อิ่มนะครับทานให้อิ่มโดยเราไม่มีการห่อขออนุโมทนาเจ้าภาพโรงทานคุณสุรศักดิ์คุณอรุณร้านรุ่นอรุณการเกษตรนะครับร้านรุ่นอรุณการเกษตรโดยมาจัดตั้งโรงทานตอนนี้แถวยาวเหยียดเลยนะครับร้านรุ่งอรุณการเกษตรแต่ไม่ต้องกลัวครับเห็นบอกว่าจัดมาเต็มอิ่มกันทุกคนคณะผู้ปฏิบัติธรรมวัดป่าแพ่งนะครับตั้งโรงทานหรือยังมีคุณปราณีชัยพิบาลนะครับคุณปราณีชัยพิบาลแล้วก็คุณสิริอัชชาพรหมแสนราชพร้อมทั้งนางสาวเบญจวรรณพงษ์พัฒนเสถียรนะครับก็ได้มาจัดตั้งโรงทานสำหรับโรงทานของผู้ปฏิบัติธรรมวัดป่าแพ่งนั้นทราบว่าเป็นส้มตำชนะเลิศนะครับเป็นส้มตำชนะเลิศท่านใดอยากจะทานส้มตำและส้มตำนะครับโรงทานผู้ปฏิบัติธรรมวัดป่าแพ่งตอนนี้จัดให้บริการมีหลายตำหลายชนิดขออนุโมทนาโรงทานคุณสิริอัชชาพรหมแสนราชนะครับนางสาวเบญจวรรณพงษ์พัฒนเสถียรเป็นมีข้าวเหนียวอะไรเอ่ยนะครับข้าวเหนียวอะไรเอ่ยครับข้าวเหนียวกลอยครั้งแรกในรอบปีที่ได้ทานข้าวเหนียวกลอยข้าวเหนียวกลอยนะครับมาด้านนี้ท่านใดไม่เคยได้ทานข้าวเหนียวกลอยโรงทานชมรมชาวอินเดียโรตีอินเดียคุณบันดีน้ำดื่มนะครับโอ้โหวันนี้แถวยาวเหยียดเรียกว่าเป็นบุคลากรของชาตินะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าทานโรตีในวันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับก็ขออนุโมทนาชมรมชาวอินเดียนะครับโรตีอินเดียและคุณบันดีน้ำดื่มนะครับก็ได้มาจัดตั้งทราบว่าจัดตั้งโรงทานนะครับทั้งหลังโรงทานทั้งหลังนะครับโรงทานร้านนกผลไม้เดี๋ยวผมมาที่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าครว66ถ้ากินอยู่ก็มาช่วยขยับรถของท่านด้วยรถมอเตอร์ไซค์1880รถมอเตอร์ไซค์410รถมอเตอร์ไซค์391รถมอเตอร์ไซค์243ขยับรถด้วยครับมาขยับรถด้วยครับวันพรุ่งนี้ไม่ให้จอดแล้วตรงนี้นะฮะก็จะไม่ให้จอดตรงนี้คือจะไม่ให้นำรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้านในนะครับจอดได้ด้านนอกนะครับส่วนมากก็จะมาแอบจอดขอความกรุณาด้วยนะครับขอความกรุณาด้วยหากท่านใดที่เป็นเจ้าของรถครับโรงทานนะครับโรงทานร้านนกผลไม้และพ่อค้าแม่ค้าตลาดเมืองใหม่วันนี้นำอะไรมาเอ่ยขายดีมีก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นมีข้าวเหนียวมะม่วงไม่เชื่อว่ามีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับเพราะผมไม่ได้ทาน นี่ไงครับมีข้าวเหนียวมะม่วงไหนครับใช่ครับเมื่อเช้าไม่ใช่ชุดนี้ครับแปลงร่างทุกวัน ขออนุโมทนานะครับเป็นโรงทานประจำนั่งทานให้อิ่มก่อนนะครับทานไปเรื่อยๆครับทานไปจนถึงบ่าย3ก็ทานเลยครับแต่ว่าไม่อนุญาตให้ห่อนะครับไม่อนุญาตให้ห่อเท่านั้นเองเราไม่ได้อั้นแต่อยากจะแบ่งปันให้ทั่วถึงกันนะครับ
ไม่ได้อั้นแต่อยากแบ่งปันให้ทั่วถึงกันเพราะบางท่านเนี่ยมาด้วยอยากที่จะรับโรงทานนะครับรับโรงทานโรงทานแม่บุภาจันเที่ยงนะครับแม่บุภาจันเที่ยงตรงนี้แบบโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับมีน้ำพริกมีน้ำพริกท่านใดที่อยากจะลดหุ่นน้ำพริกแม่บุภาจันเที่ยงดีที่สุดเลิศที่สุดนะครับกินแล้วหุ่นเพรียวสวยเหมือนคุณแม่บุภานะครับโอ้เหมือนคนตักด้วยนะคุณแม่บุภาจันเที่ยงเป็นน้ำพริกนะครับน้ำพริกแล้วพยายามทานผักเยอะๆนะครับทานผักเยอะๆผักนี้มีไว้ทานห้ามดมนะครับคุณ รถมอเตอร์ไซค์เหลือ2 คันครับตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์เหลือ2 คันขอไปจอดฝั่งนู้นนะครับหรือไม่ก็ทะลุไปที่เมนเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์391 243 391นะครับรถมอเตอร์ไซค์391และ243 391และ243ได้โรงทานแล้วนั่งทานตามสะดวกนะครับนั่งทานตามสะดวกก็ทานไปเรื่อยๆนะครับตอนเวลาตอนนี้เนี่ยจะประชาสัมพันธ์นะครับก็แจ้งข่าวไปเรื่อยๆเวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับพระสงฆ์สามเณรวัดป่าแพ่งบอกพี่ทางเอาสาระหนึ่งมาเลยเยอะแล้วก็ในนี้มันมีไม่เยอะบอกค่ะมันไม่ได้ยินกันหรอกอยู่ข้างในบอกเอาพานมาทั้งหมดเลยเมื่อกี้ไปส่องดูแล้ว20เอามาทั้งหมดฝากข่าวต่อๆกันไปด้วยนะครับพี่ทาศาลา1ขอพานไม้ทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้าหัวอาจสงนะครับเป็นพานไม้นะครับพานไม้พานใหญ่ไม่เอาเดี๋ยวจะมาใส่กลีบดอกไม้ทางเจ้าหน้าที่วัดป่าแพ่งสำรวจดูพานใบเล็กๆไม่ต้องใบใหญ่เพราะว่าจะได้ถือกันเยอะๆหลายๆท่านนะครับในเวลาโปรยดอกไม้ขอความร่วมมือด้วยนะครับขอความร่วมมือทางเจ้าหน้าที่ศาลานะครับเจ้าหน้าที่ศาลาสำรวจดูพานว่ามีพานด้านไหนที่มีอยู่บ้างนะครับก็ของพิธาศาลา1นะครับเห็นอยู่ที่ศาลา1พานใบเล็กที่ใช้เมื่อเช้านี้แล้วก็พานไม้นะครับก็นำมาที่กองอำนวยการด้วยนะครับจะจัดสรรดอกไม้ใส่พานให้เรียบร้อยแล้วก็มอบให้กับบรรดาลูกๆนักเรียนและคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ครับลวดไม่มีครับดูใครมีลวดบ้างนะครับฝ่ายสถานที่ที่ปราสาทนกหัดสดีลิงเมื่อกี้นกบินมาบอกว่ายังไม่ได้จัดที่นั่งให้ท่านเจ้าอาวาสนั่งนะครับในเต็นท์ขอทางฝ่ายสถานที่ช่วยจัดที่นั่งให้ท่านเจ้าอาวาสในโดมนะครับหันหน้ามาหานกหัดสดีลิงนะครับนกบินมาบอกผมเองครับเมื่อกี้นี้ขอทางฝ่ายสถานที่ช่วยจัดที่นั่งสำหรับท่านเจ้าวาดและญาติโยมที่จะไปตานปราสาทในโดมนะครับในโดมนะครับก็ถ้าจัดแล้วก็ดีแล้วก็อย่าลืมที่หยาดน้ำด้วยนะครับที่กรวดน้ำที่กรวดน้ำที่ปราสาททั้งสองนะครับก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ดูแลน้ำหยาดนะครับดูแลน้ำหยาดด้วยเวลาเที่ยงครึ่งโดยประมาณจะได้ตานปราสาทนะครับท่านใดที่มาร่วมพิธีจะได้เห็นพิธีการศึกษาพิธีการนะครับเพราะว่าพิธี
ออกเมนพระราชทานเพลิงศพพระมหาเถระที่เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ทราบว่าทางวัดป่าแพร่งนี้ได้รับเมตตาธรรมเก้าอี้หลุยแล้วเรามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวรับอยู่ทางตรงบ่มีเอาหัวรักอยู่นี่หัวต่ออยู่นี่ครับอาจารย์ก่อนนี้ว่าเป็นยังไงเนี่ยเลยครับแล้วเรากล้าหันมาบ่ได้ทางเจ้าหน้าที่บรรเทาขอเชิญข้างวิหารด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยยกเครื่องทายทานลงนะครับยังบ่แล้วเตื้อครับเดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะครับทางพระสงฆ์ที่ดูแลสถานที่ตอนนี้ทราบว่าคณะศรัทธาจากบ้านแม่เลียบเชียงรายจะช่วยจัดสถานที่ที่ปราสาทนกหัสดีลิงนะครับตอนนี้ขอส่งตัวแทนเข้าไปดูแลเรื่องสถานที่ที่ปราสาทนกหัสดีลิงด้วยนะครับก็เตรียมน้ำหยาดไปด้วยนะครับเตรียมน้ำหยาดไปด้วยเพราะว่าที่ปราสาทนกหัสดีลิงนั้นยังไม่ได้มีน้ำหยาดนะฮะก็ขออนุโมทนาชื่นชมนะครับในกุศลเจตนาของร้านดอกไม้นะครับทั้ง8ร้านที่ได้มาดูแลเรื่องของดอกไม้ให้กับวัดป่าแพร่งนะครับความสวยงามความพร้อมเพรียงแล้วก็การดีไซน์จัดสถานที่นะครับถ้าหากว่าท่านใดที่จะบริการงานบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เปิดป้ายฉลองงานบวชงานใดก็แล้วแต่ที่มีดอกไม้มาติดต่อที่วัดป่าแพร่งครับร้านดอกไม้ในเครือของวัดป่าแพร่งนะครับก็จะให้บริการนะครับราคาเป็นกันเองแล้วก็ฝีมือนั้นล้ำเลิศและล้ำลึกอย่างยิ่งนะครับก็ขออนุโมทนาครับดอกเบญจมาศกระถางนำมาถวายใช่ไหมครับขับกราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ที่ไหนเนาะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ท่านพระอาจารย์มหาเศรษฐศิริประภัสโรฉันเสร็จหรือยังครับพระอาจารย์รณชัยหรือพระเถระสักรูปหนึ่งรูปไหนที่ฉันเสร็จแล้วนะครับฉันเสร็จแล้วขอนิมนต์ที่กองอำนวยการมารับพอดีเจ้าศรัทธาได้นำดอกไม้สวยงามนะครับดอกไม้สวยงามมาเพื่อที่จะนำถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่หลวงปู่แล้วก็ขออนุโมทนาชื่นชมผู้ที่มารับโรงทานวันนี้นะครับก็ขอความร่วมมือเป็นระเบียบขยะนะครับขยะเน้นในเรื่องขยะด้วยนะครับขอให้ลงถังจะทานหมดหรือไม่หมดก็แล้วแต่นะครับก็ลงถังนะครับเก็บลงถังได้เลยนะครับเก็บลงถังได้เลยเพื่อความสะอาดของบริเวณสถานที่เราจะมีพิธีตอนภาคบ่ายแล้วก็มีพิธีภาคกลางคืนอีกนะครับถ้าท่านนะครับดูแลสถานที่ดีเจ้าหน้าที่ก็ไม่เหนื่อยเจ้าหน้าที่ไม่เหนื่อยท่านก็กินอิ่มอร่อยนะครับกินอิ่มอร่อยต่างแต่ละคนก็มีความสุขนี่เรียกว่าการร่วมด้วยช่วยกันนะครับการร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้นะครับโรงทานของพ่อเสรีแม่กิ่งนะครับพ่อเสรีแม่กิ่งก็มาแล้วนะครับมาตั้งโรงทานแล้วอยู่ทางด้านหน้าศาลา2ครับไม่ทราบว่าทางพระสงฆ์นะครับพระอาจารย์ไม้มีมารับทานดอกไม้ที่กองอำนวยการด้วยพอดีมาช่วงเวลาพระสงฆ์ท่านฉันเพลนะครับก็อาจจะไม่สะดวกก็ขอนิมนต์นะครับพระสงฆ์ที่เป็นพระเจ้าหน้าที่ประจำกองอำนวยการได้มารับดอกไม้นะครับทางเจ้าภาพได้นำดอกไม้มาถวายเพื่อตกแต่งสถานที่
ถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่พระมหาเถระผู้เป็นรัตตัญญูคือหลวงปู่นะครับคือหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณนะครับซึ่งหลวงปู่พระครูปถัมภ์ศาสนคุณนั้นเมื่อก่อนหลายท่านนะครับได้ทราบข่าวถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถในเรื่องของยาดังนั้นนะครับวันนี้มีที่เป็นส่วนที่เป็นของแจกที่ระลึกนะครับที่ระลึกก็คือมาร่วมทำบุญท่านใดที่มาร่วมทำบุญจะมีของแจกที่ระลึกมีพระผงเกษาจันหอมนะครับมีรูปแล้วก็มียันส่วนหนังสือสังใช่ไหมสังมีกี่อันครับตอนนี้8 อันท่านใดที่จะมาร่วมบุญนะครับมาร่วมบุญขออนุโมทนาบุญตรงนี้นะครับเดี๋ยวรับของที่ระลึกด้วยนะครับรับของที่ระลึกครับหย่อนลงไปในตู้เลยนะครับรับของที่ระลึกไปก็ขออนุโมทนานะครับที่มาร่วมบุญวันนี้ท่านใดที่มาทำบุญสร้างนกหัสดีลิงสร้างนกปราสาทนกหัสดีลิงก็ดีหรือว่าเป็นเจ้าภาพผ้าไตรเป็นเจ้าภาพเครื่องทายทานและเป็นเจ้าภาพอื่นๆนะครับก็จะได้รับมอบของที่ระลึกครับชมรมชาวอินเดียจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้กระซิบเบาๆว่าโรตีตอนนี้กำลังร้อนอร่อยครับจะทานโรตีอร่อยต้องร้อนนะครับอย่าไปทานตอนเย็นเพราะตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับนั้นทานร้อนนะครับโรตีนะครับชมรมชาวอินเดียเป็นเจ้าภาพถวายหลวงปู่ตั้งแต่วันที่หลวงปู่ได้มรณภาพมาเรื่อยๆนะครับเป็นเจ้าภาพตลอดแล้วก็ก่อนหน้านี้ชมรมชาวอินเดียจังหวัดเชียงใหม่ก็ร่วมบุญหลายแห่งถ้าท่านใดที่เดินดูตามบริเวณเสนาสนะวัดป่าแพ่งนะครับก็จะเห็นชื่อชมรมชาวอินเดียจารึกเกือบทุกศาลานะครับไม่ว่าจะเป็นศาลา1ศาลา2ศาลา3ศาลา4หรือบริเวณสถานที่เจ้าศรัทธาชมรมชาวอินเดียจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาร่วมทำบุญแล้วก็หลายส่วนตรงนี้โดยเฉพาะวันนี้ก็นำโรตีมาด้วยนะครับโรตีมาเพื่อจัดตั้งโรงทานมอบให้กับท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ครับลองเข้าไปดูในห้องนั้นพานนี้ไม่พอจันไม้นิมนต์ครับนิมนต์ตรงนี้เดี๋ยวดอกไม้ที่จะถวายยกมา2-3 ต้นครับมาถวายเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพไว้นะครับยกดอกไม้มาเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ถวายพระคุณเจ้าซึ่งได้มาถึงแล้วเดี๋ยวรอกันครับเอายกมาพอเป็นตัวอย่างนะครับครับช่วยโปรยมันมีแส้ดอกรักจำนวนมากได้นะครับลูกๆนักเรียนฝากคุณครูด้วยนะครับตอนนี้มี
มีงานให้ช่วยมีงานให้ช่วยร้อยแส้ดอกรักช่วยร้อยแส้ดอกรักนะครับคณะครูจ๋าอยู่ที่ไหนจ๊ะ ขออนุญาตจ้าคณะครูแล้วก็ลูกๆนักเรียนนะครับเชิญด้านหน้าวิหารครับเชิญด้านหน้าวิหารนะครับหรือหน้ากองอำนวยการเดี๋ยวเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันร้อยสร้อยดอกรักถวายหลวงปู่นะครับร้อยสร้อยดอกรักถวายหลวงปู่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คณะศรัทธาอยากจะมีเสน่ห์ร้อยสร้อยดอกรักเสน่ห์แรงนะครับก็เราจะได้ถวายหลวงปู่แล้วก็เวลาถวายหลวงปู่นะครับเวลาถวายหลวงปู่วันนี้เนี่ยหลวงปู่ของเรามีคาถาประจำตัวนะอาหังลาภีจะลาภานังลาภสกาโลปูชิโตสัพเพเทวะสัพเพมนุษสาปียังรักขันตุมังมนุษสาเทวะพิปูชิโตโหนติก็ขออนุโมทนานะครับสำหรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ตอนนี้เป็นร้านดอกไม้นะครับร้านดอกไม้ที่มาร่วมทำบุญก็รับที่ระลึกมาจัดถวายหลวงปู่ก็คงจะไปประดับด้านหน้าปราสาทที่จะเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่ลงมานะครับครับในส่วนของคุณครูที่ดูแลลูกๆนักเรียนถ้าหากว่ายังไม่ได้ไปไหนนะยังไม่ได้ไปไหนหรือว่าลูกนักเรียนก็มาที่ด้านหน้านะครับมาที่ด้านหน้ากองอำนวยการมาที่ด้านหน้ากองอำนวยการมาร้อยสร้อยดอกรักมหันต์ครับเอาคณะศรัทธาที่ทานเสร็จแล้วจะมีส่วนร่วมในการร้อยสร้อยดอกรักนะครับร้อยสร้อยดอกรักก็เชิญได้นะครับเชิญได้ที่ด้านหน้าวิหารตอนนี้ต้องการกำลังพลจำนวนมากครับยกต้นไม้ลงจากรถใช่ไหมครับยกต้นไม้ลงจากรถขอกำลังคนยกต้นไม้ลงจากรถครับรถอยู่ด้านข้างวิหารที่เป็นดอกไม้ประดับนะครับขอท่านชัดชัยเอาลงในร่มก่อนด้านหน้าหอไตรครับเดี๋ยวค่อยจัดลงด้านหน้าหอไตรลงในร่มก่อนนะครับเอ็นดูต้นไม้แดดมันร้อนเนาะเดี๋ยวลงหน้าม้าอัสดรม้าประจำปีนักษัตริย์ของหลวงปู่นะครับลงตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาจัดนะครับแล้วก็เก้าอี้แถวด้านหน้าหอไตรที่อยู่ในร่มนั้นตั้งเก้าอี้ได้เลยนะครับตั้งเก้าอี้รอได้เลยมาร่วมทำบุญจ้ะก็ขออนุโมทนามาร่วมทำบุญก็หยอดลงที่ตู้ได้เลยนะครับแล้วก็รับของที่ระลึกวันนี้รับของที่ระลึก
ของที่ระลึกของหลวงปู่นี่ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดานะครับรับไป1 ชุดนะครับก็ขออนุโมทนานะครับมาร่วมบุญที่วัดป่าแพ่งแล้วได้ของที่ระลึกเป็นรูปหลวงปู่ยิ้มน่ารักนะครับรับไปก็ขออนุโมทนารักษาไว้ดีๆนะครับนี่เป็นรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นหนึ่งสร้อยดอกรักจ้าสร้อยดอกรักยังขาดคนช่วยร้อยเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีมีหลายสร้อยครับ มาช่วยกันร้อยที่ด้านหน้าวิหารนะฮะด้านหน้าวิหารนะครับที่ดอกไม้กำลังจัดอยู่ไม่ได้ต้องการฝีมือแต่ต้องการแรงงานนะครับ ไม่ได้ต้องการฝีมือต้องการแรงงานแค่เสียบถูกก็ใช้ได้ง่ายๆนะครับง่ายๆสะดวกสบายท่านใดที่จะร่วมกันร้อยสร้อยดอกรักขอเชิญนะครับที่ด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับขอความร่วมมือรถมอเตอร์ไซค์กรุณาอย่าได้จอดนะครับอย่าได้จอดขวางทางเข้าออกเพราะว่าทางเข้าออกบางทีด้วยความเคยชินนะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการว่างดจอดตรงนี้ก็จะขอความร่วมมือก็อนุโมทนาท่านใดที่จะมาร่วมทำบุญหลัวนะครับบูชาหลัวที่กองอำนวยการนะครับหลัวที่กองอำนวยการนี้ทั้งหลัวทั้งผ้าไตรท่านไม้นิมนต์ก่อนครับท่านไม้นิมนต์พิจารณาผ้าก่อนครับก็ขออนุโมทนาท่านที่มีส่วนร่วมทุกท่านทุกคนเลยนะครับเราได้น้อมถวายหลวงปู่อายุ93 ปีในขณะที่จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ตั้งใจปรารถนานะครับว่าให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยนิราชเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงให้ปราศนาการหายสิ้นหมดสิ้นไปขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับนั้นก็ขอเชิญนะครับสำหรับท่านที่จะบูชาผ้าไตรนะครับขอชื่อครับก็มีอนุโมทนาหลายท่านนะครับผ้าไตรวันนี้มีขออนุโมทนาคุณไพลินโพธิไพโรจน์นะครับก็มาร่วมทำบุญรับของที่ระลึกหรือยังครับคุณไพลินรับไปแล้วนะครับคุณไพลินโพธิไพโรจน์นะครับรับของที่ระลึกเนื้อผงเกษาจันหอมรุ่นที่111รุ่นที่1นะครับไม่มีรุ่นที่2และก็ไม่มีรุ่นที่3รุ่นนี้เป็นรุ่นที่1ได้สร้างเมื่อ2553ท่านใดที่จะรับนะครับท่านใดที่จะรับก็ขอเรียนเชิญมาร่วมบุญด้วยกันอย่างเช่นคุณไพลินโพธิไพโรจน์ในวันนี้ก็มารับมาร่วมทำบุญนะครับผ้าไตรคุณสวนีนาเมืองรักนางศรีเทพคำอ้ายนางศรีเทพคำอ้ายนะครับ2ท่านนี้ท่านละ100 บาทก็ร่วมบูชาหลัวบูชาผ้าไตรร่วมทำบุญแล้วก็รับของที่ระลึกไปนะครับซึ่งเป็นสติ๊กเกอร์ยันเนี่ยนะครับเวลาท่านได้ไปแล้วได้ไปแล้วติดบนหัวเตียงติดบนหัวนอนติดที่รถนะครับติดที่รถแล้วจะให้ดีที่สุดติดที่ใจนะครับติดที่ใจของท่านติดที่ใจจะต้องติดยังไงบริกรรมคาถาหลวงปู่ครับก่อนนอนหลวงปู่มักจะบอกว่าให้ไหว้พระ3 หนให้สวดมนต์3 บทให้กำหนดจิต3 นาทีนี่คือคำสอนหลวงปู่นะไหว้พระ3 หนคืออะไรบอกเกิดมาชาตินี้ไม่เคยสวดมนต์เลยทำยังไงจะสวดได้ง่ายๆครับนะโมนะโมนะโม3 หนจบครับเดี๋ยวทางนั้นเปิ้ลจะเอาไปตาลเสร็จแล้วจะเอาไป
ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการวัดหลายท่านนะครับวันนี้ท่านร่วมด้วยช่วยกันเตรียมดอกไม้ที่จะโปรยเข้าตอกดอกไม้ในช่วงที่จะเวียนสรีระสังขารอัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่ลงจากวิหารท่านใดที่มีกล้องถ่ายรูปนะครับมีโทรศัพท์มีกล้องถ่ายรูปเซฟแบตไว้เลยนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยๆเราไปหลายวัดเราอาจจะเห็นรูปแบบต่างๆแต่ที่วัดป่าแพร่งนี้นะครับเมตตาของท่านพระครูพิพัฒน์สมาจารย์และพระครูพิสารบุญญาณิวิทย์ซึ่งท่านได้ให้ความเมตตาแนะนำกับพระอาจารย์มหาประเสริฐพัทธจาโรนะครับบอกว่าขอทำแบบเบ้าล้านนานะครับโดยเมื่อขอสุมาสรีระสังขารของหลวงปู่แล้วในการเวียนนั้นนะครับในการเวียนนั้นจะขอความร่วมมือคณะศรัทธาได้ตั้งแถวนะครับตั้งแถวรอบวิหารเว้นพื้นที่สำหรับอัญเชิญสรีระสังขารเวียน3 รอบได้นะครับแต่ว่าเมื่อเวียนเสร็จแล้วจะได้เชิญสรีระสังขารของหลวงปู่นั้นขึ้นบนปราสาทที่อยู่ด้านหน้าวิหารนะครับตรงนี้นั่นเองคือเป็นส่วนที่สำคัญขอกำลังคนนะครับขอกำลังคนที่จะร่วมด้วยช่วยกันร้อยสร้อยดอกรักนะครับดอกรักดอกรักดอกรักยังร้องหารักอยู่ท่านใดที่จะมาร่วมร้อยดอกรักสร้อยดอกรักมาด้านหน้าวิหารนะครับตอนนี้ต้องการกำลังคนอีกหลายท่านทานข้าวเสร็จแล้วขอมาที่ด้านหน้าผู้หญิงก็ร้อยได้ผู้ชายก็ร้อยดีเด็กก็ร้อยได้ผู้ใหญ่ก็ร้อยดีนะครับถามว่าร้อยแบบไหนเดี๋ยวจะบอกให้ว่าร้อยแบบไหนเสียบและเสียบครับไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ต้องใช้วิทยายุทธขั้นสูงนะครับเป็นศิลปะขั้นพื้นฐานนะครับก็ท่านใดที่จะมาช่วยร้อยดอกรักตอนนี้มีแค่4 ท่านเองครับที่ช่วยกันมีแค่4 ท่านท่านใดที่จะมาช่วยด้านหน้าวิหารนะครับขอมาที่ด้านหน้าวิหารมาถึงแล้วขอให้ยกเก้าอี้มาด้วยครับทบทวนความจำเดิมนะครับทราบว่าผมประกาศหลายหนแล้ว ท่านใดที่จะมาช่วยร้อยดอกรักด้านหน้าวิหารนะครับมาได้เลยครับ ท่านใดที่จะมาร่วมช่วยร้อยดอกรักนะครับมาได้เลยนะครับก็เสียบธรรมดาตรงนี้เสียบแล้วนำไปไหนครับถ้าท่านวันนี้ท่านไปที่ปราสาทนกหัสดีลิงนะครับท่านก็จะเห็นดอกรักซึ่งเป็นฝีมือของท่านนะครับในการประดับตกแต่งนกหัสดีลิงร้อยรักให้เรียงรายจะได้มีเสน่ห์แล้วก็ปรารถนาอานิสงส์ที่ว่าเราได้ทำถวายเป็นอาจริยบูชามหาเถระบูชานะครับหลวงพ่ออำเภอคุณโยมกลับก่อนนะครับกลับนมัสการครับเดินทางปลอดภัยนะครับครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอขุนยวมนะครับ
ไม่ทราบว่าได้โทรศัพท์หรือยังอ๋อได้แล้วนะครับกราบขอบพระคุณครับมีแต่โทรศัพท์ผมยังไม่ได้ โทรศัพท์ของผมท่านใดที่เก็บรักษาโทรศัพท์ของผมไว้นะครับไหนนะครับครับ ท่านใดเก็บโทรศัพท์เก็บรักษาโทรศัพท์ของผมไว้นะครับขอเอามาให้ที่ผมด้วยครับผมคนไหนก็ไม่รู้ครับคนที่ประกาศนี่แหละนะ100 ดอกรักครับตอนนี้มาเพิ่มแล้วนะครับมาเพิ่มแล้วเก้าอี้เสริมนะเก้าอี้เสริม100 ดอกรักเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่บรรเทาขอเก้าอี้เสริมตรงนี้สัก5 ตัวนะครับเอามาจากร่มเอามาจากร่มไม้ครับไม่ใช่ว่าเลขาอำเภอเขาถามมาว่าถ้าเขามาถามไว้มีพระโทรมาถามว่าจะใช้รถกอล์ฟแต่ถ้าว่าจะใช้อยู่ก็เมาเห็นเมาอย่างเงี้ยใจอยู่บอกถ้าใจมันก็ดีท่านวิ่งส่งพระเถระได้นะแต่ถ้าวิ่งส่งแขกไม่ไหวไม่ทั่วไปไม่ทั่วไปเฉพาะพระมันก็ไม่ได้จะเป็นวันที่อย่างมันเก็บลุงพรผมเป็นหมอนี้ขอเก้าอี้ขาวมาด้วยโอ้ขอเก้าอี้ขาวให้ดอกรักด้วยนั่นแหละมาสัก4-5 ตัวครับตอนนี้หลายท่านนี้เพิ่มเสน่ห์ด้วยการ100 ดอกรักนะครับท่านใดรู้ตัวว่าเสน่ห์น้อยนะมา100 ดอกรักถวายหลวงปู่รับรองเสน่ห์แรงครับเสน่ห์แรงมาร่วมด้วยช่วยกัน100นะครับอนุโมทนาเจ้าหน้าที่บรรเทานะครับที่มาช่วยตั้งแต่เช้านะครับอะไรที่เป็นของหนักบรรเทาได้หมดเลยนะครับสมชื่อจริงๆนะก็เป็นกำลังส่วนหนึ่งที่มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นการร่วมมือระหว่างวัดกับบ้านนะครับวัดกับหน่วยงานวัดกับโรงเรียนนะครับร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือดอกรักยังต้องการนะครับยังต้องการสมาชิกร่วมแก๊งอยู่นะครับเรียกว่าเป็นแก๊งดอกรักก็แล้วกันเรียกว่าเป็นแก๊งดอกรักถวายหลวงปู่ครับ100แล้วเอาไปไหนจะไปถวายหลวงปู่ที่นกหัดสดีลิงครับ100ไปถวายหลวงปู่ที่นกหัดสดีลิงแล้วนะครับในส่วนของร้านดอกไม้ทั้ง8 ร้านเมื่อคืนนี้5 ทุ่มเที่ยงคืนยังทำงานกันอยู่กลัวนกหลวงปู่จะไม่สวยวันนี้เราเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความสวยนะครับสักครู่นี้ก็มีคณะศรัทธาทราบว่าอยู่ในกาดคำเที่ยงนะครับได้นำดอกไม้ประดับเป็นกระถางกำลังบานสวยงามครับหลากหลายสีม่วงสีแดงสีเหลืองนะครับแล้วก็มีใบสีเขียวทุกต้นมาถวายเป็นการถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์หลวงปู่นะครับนั่นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้ในส่วนในจุดที่ผมกำลังประชาสัมพันธ์อยู่ในขณะนี้นะครับก็จะขอเชิญชวนยังเหลือไปเห็นแก๊งดอกรักอยู่ใต้ร่มสะบันงาอีก1 กวน 1 แก๊งขออนุโมทนาชื่นชมนะครับเรียกว่าแอบมาสร้างเสน่ห์ลึกๆนะครับ ก็ขออนุโมทนาตอนนี้ช้าๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับครับต้องการครับต้องการกำลังคนจะนั่งอยู่ที่นี่จะนั่งอยู่ในร่มนะครับก็พยายามด้วยความประณีตนะครับซึ่งทางร้านดอกไม้นะครับร้านดอกไม้นี้ไม่ได้จ้างนะครับต้องบอกว่าไม่ได้จ้างนะครับไม่ได้จ้างเป็นการมาด้วยอยากจะถวายเป็นอาจาริยบูชาด้วยเช่นเดียวกันทั้งหมด8 ร้านด้วยกันนะครับมีทั้งหมด8 ร้านด้วยกันแล้วก็ดีไซน์ร้านแต่ละร้านนั้นก็ดีไซน์ออกมาก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็เลยก็แล้วกันครับท่านใดที่จะมีงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานสวดงานสารพัดที่อยากจะได้ดอกไม้สวยๆนะครับนะมาที่วัดป่าแพ่งบอกว่าร้านไหนดีรับรองนะครับท่านไม่ผิดหวังเพราะแต่ละร้านนั้นฝีมือขั้นเทพ
ฝีมือขั้นเทพขออนุโมทนาพ่อเสรีแม่กิ่งพร้อมครอบครัวนะครับโอ้โรงทานมาตั้งโรงทานวันนี้พ่อเสรีแม่กิ่งเป็นเจ้าภาพใบตองเป็นเจ้าภาพใบตอง300 ใบที่จะปูรองในการเวียนรอบวิหารเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่นอกจากใบตองแล้วนะครับวันนี้ได้นำน้ำหวานเป็นน้ำลำไยไม่ใช่น้ำอย่างเดียวนะมีต่อนด้วยนะมีเนื้อด้วยแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบนะมีน้ำกระเจี๊ยบมีถั่วต้มด้วยแต่ผมไม่เห็นนะสิ มีถั่วต้มด้วยนะครับมีถั่วต้มเดี๋ยวค่อยแจกเพราะว่าจะมีรอบบ่ายอยู่ครับนะครับเดี๋ยวรอบบ่ายนั้นจะแดดจะร้อนมากนะครับก็ขออนุโมทนาร้านที่ยังอยู่ยงคงกระพันต้องบอกว่าส้มตำNo.1นะแล้วก็กล้วยทอดนะครับกล้วยทอดนะตอนนี้กระทะยังร้อนอยู่ถ้าใครไม่เชื่อว่าร้อนนะครับห้ามจุ่มมือลงเด็ดขาดนะเป็นโรงทานที่ไหนเอ่ยคุณสุรศักดิ์ใช่ไหมครับของคุณป้าอรุณรุ่งอรุณการเกษตรนะครับรุ่งอรุณการเกษตรนี่มาทำบุญที่วัดป่าแพ่งบ่อยมากนะครับแล้วก็วันนี้กล้วยทอดเห็นแล้วน้ำยายใหญ่ เห็นต้องบอกว่าเห็นแล้วน้ำยายใหญ่นะส้มตำครับส้มตำเผื่อไว้ครกสุดท้ายไว้ให้ผมด้วยนะครับ ไหนครบสุดท้ายหมดแล้วเหรอไอ้ยาวันพรุ่งนี้มาใหม่นะครับรอสักครู่ กำลังไปซื้อมะละกออยู่อนุโมทนาอสมนะครับวันนี้มาร่วมไม่ใช่มาร่วมกินมาร่วมดูมาร่วมทำบุญครับ นะครับขออนุโมทนากับทางเจ้าหน้าที่อสมนะครับอสมมาดูแลสุขภาพกับทุกท่านนะครับมาดูแลสุขภาพกับทุกท่านแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่พยาบาลท่านใดที่รู้สึกว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่จะไม่จะบายนะครับถ้าเห็นคนที่ใส่หมวกขาวเสื้อขาวกระโปรงขาวนั่นแหละเข้าไปหาเลยไปถามเลยไม่จะบายแล้วก็จะให้พักผ่อนนะครับรู้สึกวิงเวียนนะปวดหัวไม่สบายตัวร้อนแล้วช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นได้ดูแลสุขภาพครับโรตีอร่อยร้อนนะครับท่านใดที่ยังรู้สึกว่ายังมีที่ว่างสำหรับการบรรจุโรตีเข้าไปในท้องอยู่มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ก็อนุโมทนากับสายบุญทุกท่านนะครับแจ้งถึงกำหนดการถัดจากนี้ไปซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะได้ร่วมกำหนดการด้วยกันนะครับเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณท่านที่จะร่วมในพิธีตาลปราสาทท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรเจ้าภาพสร้างนกหัสดีลิงเจ้าภาพถวายพระสงฆ์เจ้าภาพย่ามนะครับเจ้าภาพย่ามซึ่งมีหลากหลายเจ้าภาพด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชมรมชาวอินเดียนะครับได้มารับเป็นเจ้าภาพนะครับได้มารับเป็นเจ้าภาพนะครับรับเป็นเจ้าภาพนะครับก็ขออนุโมทนาท่านที่รับเป็นเจ้าภาพสักครู่นี้ประกาศถึงชมรมชาวอินเดียนะครับรับเป็นเจ้าภาพถวายพระสงฆ์ 3,000 บาทเป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตร500 บาทเป็นเจ้าภาพสร้างหนังสือ500 บาท
โดยตัวแทนของชมรมชาวอินเดียบอกว่าสร้างหนังสือจะได้สติปัญญาเฉียบแหลมเหมือนหลวงปู่ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพอีกสายหนึ่งนะครับเจ้าภาพเรื่องความสวยความงามเจ้าภาพคุณหญิงนะครับคุณหญิงกาดหลวงนะครับคุณหญิงกาดหลวงได้แจ้งกับทางคณะสงฆ์วัดป่าแพ่งว่าหากต้องการดอกไม้ขอให้ประสานไปที่คุณหญิงนะครับกาดหลวงปวารณาถวายดอกไม้บูชาหลวงปู่นะครับก็ขออนุโมทนาในโอกาสนี้ครับโอกาสนี้ก็จะได้มอบไมค์ให้กับท่านพระครูปลัดวิทูลภูริวัฒโนได้แจ้งถึงกำหนดการแล้วก็พิธีการที่จะเกิดขึ้นถัดจากนี้ไปขอกราบอาราธนาครับของกินมาเก้าแล้วครับก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลเอาเมนพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณพระดุงนันทกะมหาเถระอายุ93พรรษา72ซึ่งเป็นพระมหาเถระผู้มีอายุพรรษาการสูงของอำเภอเมืองเชียงใหม่เฮาจังหวัดเชียงใหม่เฮานะครับก็ขอประกาศอนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนผู้มีใจอันเป็นกุศลนะครับได้ร่วมอนุโมทนาบริจาคจตุปัจจัยร่วมทำบุญในวันนี้นะครับก็ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายบางครั้งนั้นก็ได้มีญาติโยมมาถามว่าจตุปัจจัยนี่เฮาทอมอย่างใดเฮาจะทำบุญจะใดศรัทธาสาธุชนทุกท่านในวันนี้นะครับตั้งแต่เวลานี้ไปเราจะมีพิธีในวัดก็คือการถวายปราสาทหลังเล็กเพื่อจะเป็นที่ประดิษฐานเป็นที่ตั้งสรีระร่างสังฆารธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูประธรรมศาสนคุณพระดุงนันทกะมหาเถระซึ่งจะได้นิมนต์สรีระร่างสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่ลงมาตั้งรุ่มได้มานอนปราสาทหลังน้อยเพื่อบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนนี้นะครับหลังจากที่นั้นเราก็จะได้อาราธนาพระมหาเถระจำนวน8รูป4รูปนั้นจะได้ถวายปราสาทข้างในภายในวัดก็คือหลังเล็กภายนอกนั้นภายนอกก็คือโรงเรียนนะครับก็จะมีการถวายปราสาทนกหัสดีลิงซึ่งจะได้กราบอาราธนาพระมหาเถระในมาประกอบพิธีถวายเพื่ออุทิศบุญกุศลนั้นและเพื่อเป็นที่ตั้งสังฆารธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาครับดังนั้นทางวัดประแพ่งก็ต้องขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนผู้ที่จะร่วมทำบุญนะครับและผู้ที่ร่วมทำบุญมาแล้วนั้นก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของคุณโยมจันทรัตน์แจ่มกระจ่างจำนวน20 บาทขอโมทนาป้อหนานสุแก้ว
ทิตา100 บาทขออนุโมทนาแม่สมใจริมตระกูล100 บาทขออนุโมทนานางสุวรรณช่อแสงและครอบครัว100 บาทขออนุโมทนาแม่เพนทิมา300 บาทขออนุโมทนาป้าปานี100 บาทขออนุโมทนาป้าแมวเพนแสง200 บาทขออนุโมทนาพ่อติ๋ม100 บาทขออนุโมทนาป้าไพลิน100 บาทขออนุโมทนาโยมอรภาอาภาพรนะครับ100 บาทขออนุโมทนาโยมขวัญใจเฉลิมวัน100 บาทขออนุโมทนาโยมทองสายฟองแก้วได้ร่วมโมทนามา80 บาทขอโมทนาป้ามานี100 บาทขออนุโมทนาป้าแสงดาคุณยศยิ่ง100 บาทขออนุโมทนาคุณโยมสายสวัสดิ์100 บาทขออนุโมทนาโยมเสถียรนะครับก็ขออนุโมทนาไรปนาขออนุโมทนานางสิริพันธ์ตันสุภายนและนายเนตรบุตรเตมีนางสิริอัชชาพรหมเสนลาดนายเฉลิมชัยพรหมเสนนายนิรันดร์วงตระกูลได้โมทนามาจำนวน100 บาทขออนุโมทนานายประเสริฐนางถาปนันโอสิริกุล100 บาทขออนุโมทนาโยมเพชรชมพูสิริปัญญา100 บาทขออนุโมทนานายกิตติรันกิษดาอนุโมทนา100 บาทกับขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้ร่วมโมทนาบุญในภาคเช้านะครับในวันนี้ครับอันนี้ก็ผมก็ขอโอกาสอนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกำหนดการนะครับที่เราจะได้งานออกเมนพระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณพระดุงนันทกะมหาเถระอายุ93 ปีพรรษา72ระหว่างวันที่14ถึงวันที่22นะครับวันนี้โดยที่เราได้นราธนาพระสงฆ์จำนวน10 รูปสวดมาติกาบางสกุลถวายยธรรมไปที่เรียบร้อยถวายพระทหารเพลในเวลา 12:30 นาทีนั้นคณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดป่าแพ่งพร้อมด้วยคณะศรัทธาใกล้เคียงลูกศิษย์ลูกหาในพระเดชพระคุณหลวงปู่อันเตวสิกยมในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณจะได้พร้อมกันถวายทานปราสาทนกหัสดีลิงซึ่งจะได้ประกอบพิธีเป็น2 จุดนะครับจุดที่1นั้นจะได้ประกอบพิธีภายในวัดก็คือการถวายปราสาทหลังน้อยเพื่อเอาหลวงปู่นั้นมาประดิษฐ์ตั้งบำเพ็ญกุศลด้านล่างในวันนี้ตอนเย็นนะครับได้อาราธนาพระมหาเถระจำนวน4 รูปได้มาเป็นตนเทศนาธรรมประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูพิพัฒน์สมาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลจังม้อยจะได้แสดงธรรมมันมีชื่อว่ามาลัยโพธิ์โลกพระเดชพระคุณพระครูวิสารบุญยนิวิทย์เจ้าคณะตำบลช่างม้อยวัดอู่ไซคำจะได้แสดงธรรมเทศนาธรรมกันนิพพานสูตรเดชพระคุณพระครูพัฒนาธิมดเจ้าคณะตำบลช้างคานเขต1วัดอุปคุตจะได้แสดงพระธรรมเทศนาปืนเมืองชื่อมหามุรานิพพานสูตรเดชพระคุณพระครูอดุลศิรกิจเจ้าคณะตำบลไหยาเขต1วัดธาตุคำจะได้แสดงเทศนาธรรมอานิสงส์ตานหาคนตายจำนวน
4 ผูกนะสถานที่เขาจะจัดนั้นจุดที่2ก็คือการแสดงธรรมเทศนาถวายตาลปราสาทที่โรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งนะครับมีพระมหาเถระได้มาโปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาจำนวน4 รูปอันประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาเจ้าจันตรังสีหรือพระครูประภัทรธรรมรังสีวัดกูเต้าจะได้เทศนาธรรม1 ผูกอันมีชื่อว่ามาลัยโพธิ์โลกพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูพิสิทธิ์พิพิธการที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลจังเผือกปัตตันวัดขวัญสิงห์จะได้แสดงธรรมเทศนาอันมีชื่อว่านิพพานสูตรเดชพระคุณพระครูสุจิตวรยานวัดปัตตันจะได้แสดงพระธรรมเทศนามหามรณิพพานสูตรท่านอาจารย์พระมหาสมศัยประภากโรรองเจ้าวาดวัดเจียงมั่นจะได้แสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ตันหาคนตายที่และถวายทานเมนปราสาทโนคัสดีลิงที่ด้านหลังของวัดก็คือโรงเรียนเทศบาลวัดโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งครับอันนี้กำหนดการสำหรับศรัทธาญาติโยมนั้นก็สามารถอยู่ได้2 จุดนะครับจุดที่1ก็คือภายในวัดจุดที่2ก็คือโนคัสดีลิงบริเวณสนามลานบอลวัดโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งนะครับเราจะมีการถวายทานพร้อมกันศรัทธาญาติโยมท่านใดที่สะดวกในวัดก็เจริญพรได้ที่ในวัดท่านใดที่อยากจะไปพอตั้งหลังก็เจริญพรได้ตั้งด้านหลังก็คือโรงเรียนท่านอาจารย์ด็อกเตอร์บอกว่าท่านใดที่บ่ลุกมาตั้งใดเลยนะบ่ลุกมาตั้งใดจกโทรศัพท์ขึ้นมาก็จะมีการไลฟ์สดของสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินก็ต้องขออนุโมทนากับวัดฝ่ายหินตัวนะครับที่ได้มาถ่ายทอดสดในช่อง YouTube นะครับของวัดฝ่ายหินแล้วก็หลังจากแหมจุดหนึ่งที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านหากว่าบ่สะดวกที่จะไปร่วมในวัดก็ดีในสนามโรงเรียนก็ดีจกโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดใน Facebook ในเพจวัดป่าแพ่งก็จะได้มีการไลฟ์สดศรัทธาญาติโยมก็อธิษฐานจิตเจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตในการถวายเพื่อเป็นกตัญญูกตเวทิตาต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณซึ่งหลวงปู่เป็นพระมหาเถระผู้มีอายุถึง93 ปีพรรษา72ซึ่งเป็นพระมหาเถระที่มีอายุพรรษาการนักที่สุดในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่เฮานะครับก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยมผู้มีใจอันเป็นกุศลได้มาโมทนากับงานออกเมนพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณก็ขอใช้เสียงประชาสัมพันธ์นี้กล่าวอนุโมทนาเมื่อคนและเทวดาไปบนนั้นได้โมทนากับท่านทั้งหลายซึ่งได้เสียสละกำลังทรัพย์กำลังแห่งกายและกำลังใจที่ได้มามอบให้กับคณะศรัทธาวัดป่าแพ่งเฮามีกำลังใจที่จะร่วมกันประกอบพิธีออกเมนพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้สมเกียรติเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนากุศลเจตนาของโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็ขออนุโมทนาโยมนงนุชรัตนพรจะร่วมอนุโมทนามัน100 บาทนางสาววรรณภาอยู่อินร่วมโมทนามัน100 บาทโยมทวินโยมยายทวินก่อนร่วมโมทนามา50 บาทคุณโยมสุวิทย์วุฒิใสร่วมโมทนามา100 บาทนางประภัยสมเทพวงศ์ร่วมโมทนามา100 บาทครับโยมเถาวันปฐมรังสียากุลร่วมโมทนามา100 บาทโยมน้อยแก้วมาลาร่วมโมทนามา100 บาทศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมโมทนามา500 บาทขออนุโมทนาโยมอรุณสิริ
อรุณสิรินที่พาพรนะคนเขียนไม่ได้อ่านคนอ่านไม่ได้เขียนถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกับท่านทั้งหลายร่วมโมทนา100 บาทครอบครัวนิ่ม4 เสียง200 บาทครอบคุณโยมชมพิสุทธิ์ร่วมโมทนามา105 บาทคุณโยมบัวงามนามาร่วมโมทนามา50 บาทโยมอมฤตลักษณะพิพัฒน์ร่วมโมทนามา50 บาทพร้อมครอบครัวลักษณะพิพัฒน์นะครับขอโมทนาคุณโยมอุไรเลียงสันเทียได้โมทนามา200 บาทโยมสวัสณีนางเมืองรักโยมศรีเทพคำอ้ายร่วมโมทนามา200 บาทคุณโยมไพลินโพธิไพโรธร่วมโมทนามา100 บาทอันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมนะครับผู้ที่เสียสละซึ่งกำลังทรัพย์และกำลังกายกำลังใจที่มามอบให้กับคณะสงฆ์คณะสถาวัดป่าแพ่งในนามของคณะสงฆ์คณะสถาวัดป่าแพ่งก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านนะครับตอนนี้รายการญาติโยมรายการที่จะให้ศรัทธาท่านทั้งหลายในอนุโมทนานั้นก็จะมีแห่มรายจำนวนหลายรายการที่จะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบว่าการทำบุญในงานออกเมนพระราชทานเพลิงหลวงปู่นั้นมีรายการอย่างพ่องซึ่งก่อนหน้านั้นก็ท่านอาจารย์ดร.เศรษฐศิริก็ได้ประชาสัมพันธ์ในเพจของวัดทุกๆวันนะว่ามีรายการอย่างพ่องที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสามารถร่วมโมทนาได้ตั้งแต่ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างนกฮัตสดีลิงหรือปราสาทแก้ววิมานคำบนหลังนกฮัตจำนวนนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายมี1,780 กล่องละ500 บาทไทยใจจื่นใจบานจะมาให้มาหอมตอนนี้ก็ยังตันเนื้อญาติโยมหอมได้จนถึงวินาทีสุดท้ายไฟตะไลจะวิ่งเข้าปราสาทพระเดชพระคุณหลวงปู่เฮาถึงจะยุติการทำบุญนะครับก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพนกฮัสดีลิงจำนวน 1,780 กล่องละ500 บาทหรือจะตามกำลังศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายพกสตางค์มา5 ปันเปิดว่า500เฮาก็500ตามเจตนาศรัทธาญาติโยมเท่าใดก็ได้หมดนะญาติโยมตามกำลังศรัทธาก็ได้ก็ขออนุโมทนาประชาสัมพันธ์อนุโมทนากับโยมป้อมงคลยงสุริวัฒน์พร้อมญาติพี่น้องได้ร่วมโมทนาเป็นเจ้าภาพนกฮัสดีลิงจำนวน 100,000 บาทขออนุโมทนาท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทธจโรร่วมโมทนาในการสร้างเมนปราสาทถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้น 10,000 บาทขออนุโมทนาแม่พองพันธ์ป้อรัตน์ปาระวงศ์ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพสร้างนกฮัสดีลิงจำนวน 10,000 บาทขออนุโมทนาแม่บัวพัดตั้งกิตติเวชพร้อมลูกหลาน 10,000 บาทขออนุโมทนาพระเดชพระคุณพระครูสุจิตวรยานเจ้าวาดวัดป่าตันได้โมทนามา 5,000 บาทขออนุโมทนาบริษัทห้างทองโชคชัยเชียงใหม่จำกัดร่วมสร้างปราสาทพระเดชพระคุณหลวงปู่จำนวน 3,000 บาทขออนุโมทนาแม่จันหอมแสนสีจันทร์ร่วมอนุโมทนามาจำนวน 3,000 บาทขออนุโมทนานายสวัยนางบุญศรีโพธินินร่วมอนุโมทนามาจำนวน 2,000 บาทขออนุโมทนาแม่คำใสขันธสีมาพร้อมครอบครัวอนุโมทนาจำนวน 2,000 บาทนางประนอมชัยวงศ์นายปีมองใจ 2,000 บาทพระทักษิณชินปุตโตวัดประแพง 1,000 บาทคุณมริราคอนแลนด์ 1,000 บาทดรพิสมัยตรีวิชา 1,000 บาทนายสมศักดิ์นางปานีชัยพิบาล 1,000 บาทนายไพฑูรย์ปั้นแก้ว 1,000 บาทนางสาวดาริกาเตชะวัง 1,000 บาท
แม่ทอน500 บาทนางสาววิรินนิสาเจียสาธิต500 บาทนายสุทธิพงษ์พงษ์พัทรวัฒนะ500 บาทนางปนัดดาอินทรวิชา500 บาทนายประเมศตันทะเมืองยศ500 บาทนางสาวปณิดาตันทะเมืองยศ500 บาทนาร้อยตีทวีศักดิ์ชัยโรธ500 บาทคุณนัทพัฒน์นัทประพัฒน์ทวีวุฒิพันธุกรพร้อมครอบครัว500 บาทคุณอัญจนาชำนาญศิลป์คุณวรรณภาดวงปัญญา500 บาทคุณแม่สมหมายธนศรีพร้อมครอบครัว500 บาทคุณสมพงษ์แสนศรีจันทร์500 บาทรองเสรีปินชัยรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดประแพงนะ500 บาทคุณชุชาติคุณเพนซิริรีมสวัสดิ์500 บาทดร.เด็กหญิงขวัญเข้าคำดอนเด็กชายปัทวีคำดอน500 บาทภากิจชยาธีระปัญโยวัดประแพง500 บาทนางจันเพ็ญขันชัยทิศ500 บาทนายวันชัยนางสุมารีไพฑูรย์พร้อมครอบครัว500 บาทอันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพในการสร้างนกฮัสดีริงจำนวน 1,780 กล่องละ500 บาทญาติโยมตอนนี้ก็ได้แล้วจำนวน 1,000 กล่องแฮม780 กล่องศรัทธาญาติโยมท่านใดจะร่วมโมทนาก็ขอเจริญพรเรียนเชิญได้ที่กองอำนวยการจะมีคณะกรรมการวัดประแพงคอยอำนวยความสะดวกเพื่อท่านได้อนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับวันนี้บัตตาและวันพุธก็ได้วันฮือก็ได้วันไหนก็ได้จนถึงวันที่21ศรัทธาได้ทุกวันรายการที่2อาทิตมาภาพจะได้ประกาศอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพผู้ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเครื่องทายธรรมตู้อภิธรรมนะครับจำนวน200 กว่าชุดละ 3,000 บาทก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์และคณะศรัทธาญาติโยมร่วมโมทนาบุญในครั้งนี้ขอแจ้งรายชื่อกับท่านศรัทธาญาติโยมเพื่อโมทนาร่วมกันนะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทจโร 10,000 บาทพระครูพัฒนาธิมุตเจ้าวาดวัดอุปคุตเจ้าหน้าตำบลช้างคันเขต1จำนวน 10,000 บาทนายแพทย์ณัฐวุฒิเฮงจิราจรัตน์นางสาวแพรนางสาวนิสาเด็กชายณภัทรเฮงจิราจรัตน์จำนวน 6,000 บาทพระครูรัตนสุตาพิมลเจ้าวาดวัดปางต้นเดือ 6,000 บาทจำนวน2 ชุดนะครับทันตแพทย์กิจจาคุณวัฒนีตั้งทางธรรม 5,000 บาทคุณประยงคุณไพวันคุณประยูนนางสาวอรพินนางสาวเกศสุดาชุ่มใจ 5,000 บาทวิศดานนท์ร่วม 1,000 บาทแม่อุตสาสวิศดานนท์ก็ขออนุโมทนากับโยมแม่อุสาสุวิทย์ศักดานนท์ได้อนุโมทนาสร้างนกปราสาทนกฮัสดีลิงกับสร้างถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่แหม 1,000 บาทสาธุขออนุโมทนากับโยมแม่อุสาในกุศลเจตนาของท่านในโอกาสนี้นะครับก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์รายชื่อท่านเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพเครื่องทายธรรมตู้อภิธรรมต่อนะครับคุณเสริมศักดิ์คุณอรทัยอุ่นเรือนและครอบครัวจำนวน 4,000 บาทคุณร้อยตีทวีศักดิ์นิมนต์นะครับพระสังฆเถระพระภิกขุสามเณรเฮาได้มาร่วมกันพิจารณาผ้าไตรบางสกุลที่ญาติโยมทั้งหลายได้โมทนาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับนิมนต์ที่ปืนเก้ากระเวกนะครับจำนวน2 องค์ 3 องค์กับขออนุโมทนาร้อยตีทวีชักชัยโรธ 3,000 บาทขออนุโมทนาโยมสวัยนางบุญศรีโพธินิน 3,000 บาทขออนุโมทนาคุณวิมาราพัวพันธ์เสรี 3,000 บาทขออนุโมทนายายสมทวินวุฒิใสหรือวุฒิสไรนะครับขออ่านผิดก็ขออภัยจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาแม่สมพรเหมรานนท์จำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาคุณโยมสุพัฒน์เหมรานนท์ 3,000 บาท1 ชุด
ขออนุโมทนาพระทักษิณชินปุตโตวัดประแพ่งจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาแม่แสงเงาคำรอดพร้อมครอบครัว1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาแม่สมหมายธนศรีพร้อมครอบครัว 3,000 บาทคุณเบญจวรรณบุญมาประเสริฐ 3,000 บาทขออนุโมทนาคุณโยมพันนีเลขกิจเจริญชัย 3,000 บาทขออนุโมทนาคุณสมชายคุณนราธิปอาพรรัตน์จำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาดร.พิสมัยตรีวิชาจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาพระกิจยาธีรปัญโยวัดประแพ่งจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาแม่คำใสขันธสีมาพร้อมครอบครัว 3,000 บาทขออนุโมทนาคุณสมพรชุ่มเรือนพร้อมครอบครัว 3,000 บาทขออนุโมทนานางเพียรจิตอินทรพานิช 3,000 บาทขออนุโมทนานางสาวพัทรีราอินทรพานิชจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนานางเพราพิราชนายสุทธิศักดิ์ประสิทธิ์บุรีรักษ์1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาคุณทิพย์วิมลผู้ประดิษฐ์พร้อมครอบครัว1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาแม่ปทุมพรสุรวัฒนวิเศษพร้อมครอบครัวจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาพระใบดิกาปฐมประภัสโร1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาพระอนุสรณ์ทิตรัตนยาโนพระกมลเดชเตจะตัมโมจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาอาจารย์ประกรณ์อาจารย์สุภรัตน์ดร.ปิยนาถธรรมพิทักษ์นายพงศ์สุรชัดเด็กชายปาริรัตน์อักษรศรีจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนานางสุภรัตน์ธรรมพิทักษ์นางสุกัญญาตะนานนท์นางมะยุรีพงวเรศจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนานางสาวอรวรรณกิมพากรจำนวน1 ชุดนางสาวกุสุมาสุกเกษมนะครับแม่บุพหาจันเที่ยงพร้อมลูกหลานทุกคนจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาคุณปรุงแม่เถาวันปฐมรังสิยังกุลพร้อมครอบครัวจำนวน1 ชุด 3,000 บาทขออนุโมทนาเจ้าภาพทุกท่านนะครับอันนี้ส่วนของเครื่องทายธรรมก็ขออนุโมทนาบางครั้งญาติโยมบางคนบอกว่าบาลังเปิ้นชื่อเปิ้นซ้ำกันก้าชื่อบาซ้ำสถาญาติโยมมีรายการเท่าไหร่คือว่าถ้าชื่อซ้ำนี่รับทุกรายการญาติโยมเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขออนุโมทนารายการที่3นะครับขออนุโมทนาเจ้าภาพทายธรรมพระสงฆ์จำนวน24 ชุดนะครับจำนวนชุดละ 3,000 บาท24 ชุดนะครับอันประกอบไปด้วยพระเดชพระท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัฒจาโรเจ้าวาดวัดประแพ่งจำนวน 10,000 บาทคุณพ่อมานิตแม่เพ็ญศรีโตไพบูลย์ 3,000 บาทคุณพันตำรวจเอกพันรบจันทวงศ์พร้อมครอบครัว3,000 บาทคุณพี่กุลอายุมั่นพร้อมครอบครัว 3,000 บาทคุณยายสมทวินวุฒิใส 3,000 บาทคุณแม่สมพรเหมรานนท์พร้อมครอบครัว 3,000 บาทคุณอาจารย์นิกรแม่นวลจันทร์จันทรประเสริฐจำนวน1 ชุด 3,000 บาทคุณดร.พิสมัยตรีวิชาจำนวน1 ชุด 3,000 บาทคุณพระกิษยาพระกิตชยาธีรปัญโยวัดประแพ่งจำนวน1 ชุด 3,000 บาทแม่คำใสคณะสีมาพร้อมครอบครัวจำนวน1 ชุด 3,000 บาทนะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของศรัทธาสาธุชนผู้มีจิตอันเป็นกุศลเป็นมหาทานปังหลวงในวันนี้ที่เราจะได้กินตาลหยาดน้ำอุทิศหาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณหรือว่าที่เฮาฮ้องกันคือตุลุงตุลุงหลวงพ่อนะครับในวันที่21 มกราคมนั้นเราจะได้ประกอบพิธีออกเมนพระราชทานเพลิงศพอันได้รับความเมตตาประธานฝ่ายสงฆ์นั้นได้แก่พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาวดีเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหารนะครับจากกรุงเทพพระมหานครได้เดินทางมาเมตตาเป็นประธานในการออกเมนพระราชทานเพลิงในวันที่21เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับครับแห่งรายการที่4ญาติโยมท่านทั้งหลาย
เฮาทำรายการที่ 4 ที่ 5 ยังว่าบ่ได้ยินชื่อกำเดียวนั้นอาตมาภาพจะได้ประกาศชื่อของศรัทธาสาธุชนผู้ได้ร่วมทำบุญถวายผ้าไตรบางสกุลจำนวน200 กว่าชุดละ500 บาทอันได้แก่พระอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทจาโรเจ้าวัดวัดประแพง 10,000 บาทคุณบุญคุณประยงคุณไพวันคุณประยูนนางสาวอรพินนางสาวเกศสุดาชุ่มใจ 5,000 บาทคุณเบญจวรรณนายทักษิตนายสุภักพงศ์บุญมาประเสริฐจำนวน 1,500 บาทนางคุณจุธามาศพงศ์สุทธิพานิชพร้อมครอบครัว 1,000 บาทนางหัตยารัตน์วิรัตสรับศรีจำนวน 1,000 บาทคุณโยมแม่คำใสคณะสีมาพร้อมครอบครัว 1,000 บาทแม่เทียมจันทร์สิริพิน 1,000 บาทนางสาวสุพัฒน์อ่อนสิริพิน 1,000 บาทนายโสพลสิริพิน 1,000 บาทนางสาวจันทิวาแช่นิ่มคำฟูนายอภิศักดิ์แช่นิ่มพร้อมครอบครัว 1,000 บาทคุณลูกหลานแม่ปัญจมาพดุงชีวิตนางสาววิรินนิสาเจียสาธิต 500 บาทครอบครัวสิริวิสูตรลูกหลานแม่อุ้ยลงมองพอสิริวิสูตร 500 บาทร้อยตรีทวีชักชัยโรธ 500 บาทแม่สมหมายธนศรีพร้อมครอบครัว 500 บาทรองศิรีปีนชัย 500 บาทดรพิสมัยตรีวิชา 500 บาทคุณสุชาติคุณเพ็ญสิริรีมสวัสดิ์ 500 บาทภาคกิจยาธีรปัญโยวัดประแพง 500 บาทนางจันเพ็ญขันชัยทิศ 500 บาทพระวิรุธพมวันโน 500 บาทพระสุภาชัยกันตะธรรมโม 500 บาทพระกรพจน์พัทรเมธี 500 บาทพระเอกอนันต์เอกคะจิตโต 500 บาทพระพัทรพงศ์พัทรวังโส 500 บาทคุณโยมพัทไทยชุ่มวารี 500 บาทนายสุรการชุ่มวารี 500 บาทนายสมชายสีเขียวนางทันพงศวัฒน์พร้อมครอบครัว 500 บาทนางสาววรันทรสันติอาภา 500 บาทคุณที่พิมลผู้ประดิษฐ์พร้อมครอบครัว 500 บาทอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพอันนี้ใกล้ขึ้นไปตะกี้มันตึกอันนี้จะทำต่อไปต่อรายการที่เนี่ยต่ออะไรเลยคือต่อนี้ชื่อนี้อันนี้เป็นศาสตร์นกฮัสซิริงมั้งอันนี้อนุโมทนานะครับเจ้าภาพผ้าไตรเพิ่มเติมคุณนางสาวคุณแม่ปทุมพรสุรวัฒนวิเศษพร้อมครอบครัว 500 บาทพระบดิกาปฐมพระพัสโร 500 บาทอาจารย์ประกรณ์สุภรัตน์ด็อกเตอร์อาจารย์สุภรัตน์ด็อกเตอร์ปิยรัตน์ธรรมพิทักษ์นายพงสุรชัดเด็กชายปารีรัตน์อักษรศรีจำนวน 500 บาทแม่บุภาจันเที่ยงคุณสุวิทย์วุฒิใสพร้อมบุตรธิดาหลาน 500 บาทคุณแม่คุณปรุงแม่เถาวันปฐมรังสียกุลพร้อมครอบครัว 500 บาทคุณพัทราวันสุขคันธรักษ์จากกรุงเทพมหานคร 500 บาทคุณมงคลพรชื่นชูวงศ์จากกรุงเทพมหานคร 500 บาทคุณพิเชษคุณวรรักษ์ธนัญชัยพร้อมครอบครัวลูกหลาน 500 บาทคุณประยูนนางสรัญจิตนวมงามพร้อมครอบครัว 500 บาทนายโสพลแสงดวงนางสาวชยานิสาสีสว่าง 500 บาทนางสมรอัตระพดุง 500 บาทนางสาวสิริเพนอัตระพดุงนายสรวุฒิอมระดารา 500 บาทพลเอกวทัญยูคุณนรินีปัชญานนท์ 500 บาทคุณยายวาสนาสุกเกษมพร้อมครอบครัว 500 บาทครอบครัวเขมารีรากุลและครอบครัวเขมาชีวกุล 500 บาทร้อยตำรวจตรีสิงแก้วกันพิทักษ์ 500 บาทคุณแม่พันนีคงชาติพร้อมครอบครัว 500 บาทนายสถาพร
ที่ไหนอยู่แม่อยู่นี่แม่อุตสาหขอประกาศนะครับประชาสัมพันธ์ศรัทธาวัดแม่เรียบป้าจายเนอะแห่งป้าจายไปที่นกฮัตนะครับไปที่นกฮัตสี่คนนะครับเนอะศรัทธาป้าจายวัดแม่เรียบนะครับที่สนามกีฬาสนามกีฬาโรงเรียนนะครับครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับคณะศรัทธาวัดแม่เลือบที่เป็นแห่งป้าจายนะครับไปช่วยกลางสัพพโทนที่นกฮัตศรัทธาญาติโยมที่จะไปร่วมถวายนกฮัสดีลิงนะครับที่สนามกีฬาโรงเรียนนะครับก็ขอเจริญพรได้ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าพระมหาเถระที่ได้ราธนามาก็ได้ไปเดินทางไปที่สนามกีฬาโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับครูบาอาจารย์พระมหาเถระที่จะได้แสดงพระธรรมเทศนาอันมีประกอบไปด้วยครูบาเจ้าจันทรังสีวัดกุเต้าได้แสดงธรรมกันมาลัยโพธิ์โลกคุณพระเดชพระคุณพระครูพิสิทธิ์พิพิธการวัดขวางสิงห์ขอประทานอภัยนะครับพระครูจันทร์พระครูสุวิมลธรรมรักษ์วัดลอยเคาะจะได้แสดงพระธรรมเทศนากันนิพพานสูตรพระเดชพระคุณพระครูสุจิตวรยานจะได้เทศนาธรรมมหามุรนิพพานสูตรพระมหาสมชายประภากโรวัดเชียงมั่นจะได้ถวายจะได้เทศนาธรรมอานิสงส์ตัณหาคนตายนะครับก็นี้ก็ขอประชาสัมพันธ์เนื้อศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่จะร่วมถวายสาธุบอกว่าท่านอาจารย์พระมหาสมชายมาหรือยังเพราะว่าการถวายภาษาทรงหลังนี้จะถวายภูมิเดียวกันภาษาหลวงนกหัสดีลิงจะมีท่านเจ้าอาวาสท่านพระมหาประเสริฐพัฒจโรเป็นประธานส่วนภาษาวิจิตรหลังเปียงจะมีท่านปลัดนลินสุมังคโลผู้เป็นที่ปรึกษาเจ้าอาวาสเป็นประธานเมื่อถึงสองคณะได้ตานประสาทครบถ้วนแล้วจะได้มาเปาะกันณวิหารวัดป่าแพงเพื่อทำการอาราธนาสรีระของหลวงปู่ลงจากวิหารวัดป่าแพงพระสงฆ์องค์เนรวัดป่าแพงทุกรูปกันเดียวขึ้นมาพร้อมกันเด้อศรัทธาญาติโยมเฮาในวัดก็มาตานประสาทเนอะในวัดเฮา4 รูปมีไผ่พ่องครับท่านพระครูปลัดวิทูลครับครับก็ภายในวัดนั้นก็มีท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูพิพัฒน์สมาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลจังม้อยวัดจมปูจะได้เทศนาธรรมกันมาลัยโพธิ์โลกท่านอาจารย์พระครูพิสารบุญญานิวิทย์เจ้าคณะตำบลช้างม้อยวัดอุไซคำจะได้แสดงธรรมเทศนานิพพานสูตรท่านอาจารย์พระครูพัฒนาธิมดเจ้าคณะตำบลช้างคานเขต 1จะได้แสดงพระธรรมเทศนามหามุรนิพพานสูตรท่านอาจารย์พระครูอดุลศิรกิจเจ้าคณะตำบลหายาเขต 1วัดธาตุคำจะได้แสดงพระธรรมเทศนากันอานิสงส์ทานหาคนตายครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับท่านอาจารย์เฉลิมพล
สำหรับศรัทธาที่จะร่วมกันทั้งสองแห่งเนื่องจากว่าพิธีการตาลปราสาทนั้นจะตาลพร้อมกันฉะนั้นนะครับท่านใดที่จะตาลปราสาทนกหัสดีลิงก็ให้ไปอยู่ที่โรงเรียนถามว่าไปได้ตอนไหนก็ตอนนี้สามารถไปนั่งรอได้เลยครับไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปในบริเวณสถานที่ปราสาทนกหัสดีลิงท่านใดที่จะไปที่ปราสาทนกหัสดีลิงตอนนี้ก็สามารถไปรอได้เลยหรืออาจจะไปรอตอนที่ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าแพ่งลงจากวิหารแล้วนำคณะไปเราก็เดินตามไปด้วยนะครับในส่วนท่านที่เดินไม่สะดวกก็อยู่ที่ด้านหน้าหอพระไตรปิฎกหรือหอธรรมนะครับที่มีเก้าอี้สีขาวจัดเตรียมเอาไว้ซึ่งด้านหน้าหอพระไตรปิฎกนี้จะมีท่านพระประหลัดนรินทร์นะครับที่ได้เมตตาเป็นประธานภายในวัดอันนี้ก็คือกำหนดการที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าช่วงที่นะครับช่วงที่พิธีการจะเริ่มขึ้นนั้นให้คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้สังเกตนิดหนึ่งนะครับว่าหากมีพระสงฆ์นะครับขึ้นบนวิหารนั่นแสดงว่าพิธีใกล้เริ่มแล้วนะครับนี่คือข้อสังเกตเพราะว่าพระสงฆ์จะไปประกอบพิธีสุมมาคารวะนะครับไปขอขมาสรีระสังขารซึ่งการขึ้นไปขอขมาสรีระสังขารนั้นจะมีคณะทีมยกของกลุ่มงานบรรเทานะครับที่แต่งกายชุดขาวล้วนที่จะได้เป็นผู้อัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่ตอนนั้นนะครับเป็นตอนที่เราคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้น้อมใจส่งสรีระสังขารของหลวงปู่ครั้นแล้วพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ลงจากวิหารก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มแรกในวัดกลุ่มที่สองที่โรงเรียนนะครับก็ให้เข้าใจอย่างนี้และอีกช่วงหนึ่งซึ่งเป็นตอนที่สำคัญก็คือตอนที่ตาลปราสาทนกหัสดีลิงเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะได้เชิญสรีระสังขารหลวงปู่ลงมานั้นท่านพระครูอดุลศิลกิจจะได้ประกอบพิธีกะโลงนะครับเพื่อที่จะได้อัญเชิญสรีระสังขารลงตอนนี้ทางวัดป่าแพ่งนะครับทางวัดป่าแพ่งได้เตรียมข้าวตอกดอกไม้ท่านใดที่จะมารับข้าวตอกดอกไม้มาที่กองอำนวยการได้เลยนะครับหากว่ากลัวหมดมาถือเอาตอนนี้ไปเป็นของตัวท่านเองหลังจากที่ได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เสร็จแล้วพานก็เอามาไว้ที่เดิมครับที่กองอำนวยการจะได้เก็บเข้าที่ตอนนี้พานข้าวตอกดอกไม้ได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วขณะนี้เวลา13:40 นาทีแล้วนะครับ12:40 นาทีครับ12:40 นาทีครับเชิญท่านอาจารย์เฉลิมพลครับครับผมว่าน่าจะเป็นเวลาที่เราจะได้เตรียมการสำหรับการตาลปราสาทตึงปราสาทหลวงแล้วก็ปราสาทน้อยที่อยู่ในโค้งแก้วอารามวัดป่าแพ่งแห่งนี้นะครับท่านอาจารย์กรภพครับท่านอาจารย์ประหลัดนลินบอกว่านิมนต์ตุเจ้าตังในไปที่ปราสาทน้อยได้เลยนะครับไม่มีท่านพระครูพัฒนาธิโมทก็นิมนต์นะครับพระสงฆ์ภายในวัดนะครับไปที่ปราสาทนกหัสดีลิงครับขอกราบนิมนต์ตอนนี้ได้เลยครับเวลาครับก็ขอกราบอาราธนาไหว้สาครูบาอาจารย์นะครับพระมหาเถรานุเถระประกอบพิธีแสดงพระธรรมเทศนาปราสาทหลังเล็กหรือหลังเปียงนะครับอันประกอบไปด้วยครูบาเจ้าจันทรังสีวัดกู่เต้าเวลุวนารามวนารามนะครับวัดกู่เต้าได้แสดงพระธรรมเทศนาภายในวัดนะครับท่านอาจารย์พระครูพิสารบุญญนิวิทย์เจ้าหน้าตำบลช้างม้อยวัดอุไซคำท่านอาจารย์พระเดชพระคุณพระครูพัฒนาธิมุตเจ้าหน้าตำบลช้างคานเขต1วัดอุปคุตนะครับ
ท่านอาจารย์พระครูอดุลศิรกิจเจ้าหน้าที่ตำบลหายาเขตหนึ่งนะครับก็ศรัทธาญาติโยมเฮาก็ที่ได้อยู่บริเวณด้านในนี้ก็พร้อมที่เราจะได้ร่วมกันถวายปราสาทหลังเล็กนะครับบัดนี้พระมหาเถระผู้ได้รับอาราธนานิมนต์แสดงพระธรรมเทศนาในการถวายทานปราสาทหลังเล็กภายในวัดด้านหน้าหอไตรหรือหน้าวิหารนะครับก็ขอเจริญพรได้ณโอกาสนี้เวลานี้นะครับครับข้าเจ้าขออาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูอดุลศิลกิจเจ้าคณะตำบลหายาเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดธาตุคำครูภูมิปัญญาไทยเป็นรูปที่หนึ่งพระครูพิสารปุญญนิวิทย์เจ้าคณะตำบลจางม้อยเป็นรูปที่สองท่านพระครูพัฒนาธิโมดเจ้าคณะตำบลจางการเขตหนึ่งเป็นรูปที่สามแล้วรูปที่สี่เป็นไผ่ก็ท่านอาจารย์ประหลัดวิทูลเป็นครูบากุเต้านะครับครูบาจันตะไหวสาครูบาจันตะรังสีพระครูประภัทรธรรมรังสีเจ้าคณะตำบลสีภูมิบนผู้มาทับลงมาในขณะที่จะได้เข้าสู่พิธีนั้นก็ขอหำน้อยประกาศอนุโมทนาบุญได้อนุโยมแม่ได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์ได้มาให้มาหอมนกฮัสดีลิงจำนวน 1,000 บาทหรือ500 บาทขออนุโมทนาบุญนางสาวทิตินันท์ชีววัฒน์อนุโมทนาบุญในโอกาสนี้นะครับครับอาราธนาหลวงพ่อพระครูพัฒนาธิโมดวัดอุปโคตแล้วก็หลวงพ่อครูบาจันตะรังสีวัดกูเต้าเวลุวนารามตีนาบวิหารนะครับปราสาทน้อยหลังจากเทศนาแล้วเกียมเนอะกำลังพลที่จะปู่ตองรอบวิหารนะถ้าเปิ้นขึ้นวิหารไปเมื่อใดปู่ตองได้เลยเนอะตอดที่ปุ่นกะไอ้ตอดที่ปุ่นไอ้มาเพอันทอดบางสกุลดังเพเนอะพ่อเพเจ้ายกมือเพท่านอาจารย์พระมหาสมชายประภากโลนะครับถ้าเดินทางมาถึงยังวัดประแพงแล้วกราบราธนานิมนต์ที่สนามกีฬาโรงเรียนนะครับมีเรื่องนิดหน่อยกำเดียวหลังจากที่ครูบาสังฆะมาพร้อมแล้วจักได้อาราธนาธรรมครูบาสังฆะทั้ง4 รูปจะได้เทศนาพระธรรมมาเทศนาพื้นเมืองเมื่อจบแล้วก่อนจะถวายทายทานก็จะได้กล่าวคำถวายภาษาเนี่ยก่อนนะครับและเมื่อถวายภาษาเรียบร้อยแล้วตึงพระสงฆ์องค์เนนนะครับแล้วก็คณะสัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์วัดป่าแพงสามเณรวัดป่าแพงทุกรูปขึ้นบนวิหารเนอนะครับหลวงพ่อท่านพระครูอดุลศิลกิจ
หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลไหยาเขตหนึ่งหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดธาตุคำหลวงพ่อผู้เป็นครูปัญญาไทยจะได้เป็นผู้อ่านองค์การโยงนะครับเชิญสรีระหลวงปู่ประทักษิณรอบวิหาร3 รอบไหวสาเนอครูบาเจ้าครูบาท่านพระครูพัฒนาธิโมทครับอาราธนาท่านพระครูพัฒนาธิโมทมาสมชายอย่างมาตัวเลยผู้หาว่าแม่ละอีหลังเอามาสมชายมาพี่หรออาจารย์ดร.กรภพอาจารย์ไปดูที่ให้ใครไปดูที่ข้างหลังหน่อยว่าพระสงฆ์ครบหรือยังถ้าครบให้ประกอบพิธีไปเลยก็ได้อาจารย์แล้วก็อาจารย์พระมหาสมชายให้นิมนต์ข้างหน้าวิหารก็ได้โอ้เอาเขียวขึ้นเอาเขียวขึ้นฮัลโหลประชาสัมพันธ์ที่หมู่กำลังพอใจที่ปู่ตองครูบาเจ้าจันทรังสีหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจบอกว่าปู่8 ก้านเฮียงกันโหใบตองมาหลวงพ่อจะทำเป็นตัวอย่างโหใบตองมาหน้าวิหารเพะเพื่อจะเลี้ยงอย่างใดเฮาพอเปิ้นแล้วก็ช่วยกัน
อ่าประชาสัมพันธ์นำน้อยนะครับ หมู่กลางสัปโทนวัดแม่เรียบ ตอนนี้ข้างหลังพร้อมแล้วข้างหลังรอกลางสัปโทนอยู่นะครับเจิญตั้งหลังได้เลยเนอะแหงประจัยวัดแม่เรียบใครก็ได้ประจัยที่นั้นเจิญตั้งหลังกำ4 คนนะครับมาเสือเอาเลยไหวสาเนอะจะได้สดับตับฟังพระธรรมเทศนาพื้นเมืองในโอกาสบัดนี้โดยพระมหาเถระเจ้า4 รูปประมาณจะโลการที่บดีสหัมปติกัดอัญเจลีอันติวรังอายาจาธาสันติธาสัตตาปรจักจาติกาเตเสตุธรรมังอนุกัมพิมังปัจจังอาราธนังกาโรมา
อยู่เนาะเดี๋ยวสาธุสาธุสาธุต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ร่วมกันถวายภาษาตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังมะยังพันเตอิมังมะยังพันเตวิจิตตภาษาทางวิจิตตภาษาทางสัปปริวารังสัปปริวารังอิมัสสมิงอาวาเสอิมัสสมิงอาวาเสศีละวันตัสสะศีละวันตัสสะสังคัสสะสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตศีละวาสังโฆศีละวาสังโฆอิมังวิจิตตปาสาทังวิจิตตปาสาทังสัปปริวารังสัปปริวารังปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรัตตังทีฆรัตตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะมัคคะภรนิพพานายะจามัคคะภรนิพพานายะจาข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายปราสาทอันวิจิตรหลังนี้ปราสาทอันวิจิตรหลังนี้พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายแด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลในอาวาสนี้ผู้มีศีลในอาวาสนี้จงรับวิจิตรปราสาทหลังนี้จงรับวิจิตรปราสาทหลังนี้เพื่อใช้อัญเชิญสรีระ เพื่อใช้อัญเชิญสรีระหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณและจงเป็นไปและจงเป็นไปเพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อความเจริญเพื่อความเจริญและเพื่อมรรคผลนิพพานและเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญตลอดกาลนานเทอญในเบื้องต้นขอกราบพระรัตนาพระปลัดนรินทร์สุมังคโลที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดพระแพงได้เข้านอบน้อมถวายพระสงฆ์รูปที่1ขอเรียนเชิญคุณมงคลยงศรีวัฒน์เข้านอบน้อมถวายพระสงฆ์รูปที่2ขอเรียนเชิญคุณเพ็ญพักยงศรีวัฒน์ได้เข้านอบน้อมถวายพระสงฆ์รูปที่3และขอเรียนเชิญพระครูสุธรรมวรธาดาเข้าน้อมถวายพระสงฆ์รูปที่4เสร็จเรียบร้อยแล้วขอเชิญทุกท่านกลับเข้าสู่ที่นั่งรับรองประสงค์เพื่อจะได้ปันปอนหยาดน้ำลงปราสาทท่านทุกเจ้าจะปั่นปอนเด้อเพิ่นจะหยาดน้ำลงที่อันปราสาทฮะยะถาวาลิวังหาภูละภลิภูเลนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิสันตุสัพเพภูเลนตุสังกปาจันโตปนะละโสยะถามณีโจติละโสยะถาดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีทิธีอันวิเศษแต่ว่าเป็นวันเดือน4เหนือ
ออก6 ค่ำได้มาจุจอดหลอดถึงจันทวาลังเป็นวันจันทร์วันนี้หมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธา2 คณะไปไหนไปนอกไปในหมายมีท่านเจ้าอธิการสมปานวัดประแพงที่นี่ไปเข้าพร้อมกับด้วยพระภิกขุสามเณรเจ้าโจตนจุองค์โหนแห่งห้องไปนอกหมายมีแก่วัดอาจารย์กรรมการศรัทธาตาญกะตาญิกาหมายมีคุณมงคลยงศิริวัตรเป็นเก้าพร้อมกับด้วยศรัทธาหนุ่มเท่ายิงใจจุผู้จุคนอยู่หอจุเรือนก็ได้ปักกันสลงคงขวายตกแต่งแปลงป้อมน้อมนำมาไปปูชายังเอาภาษาทั้งคือภาษาอาสนาคำเพื่อจักนำเอาสารีละซากศพของหลวงปู่ท่านครูบาเจ้าวัดประแพงผู้ที่มรณภาพสายไปสู่ปรโลกไปหน้าขึ้นมานอนบนภาษาอาสนาคำนำไปยังสันฐานที่สาปนสันฐานพระราชทานเพลิงศพตามขนบธรรมเนียมประเพณีกระทำพิธีทางพุทธศาสนาชื่อว่าสาปนกิจและพระราชทานเพลิงสันฐานที่นั่นบัดนี้ก็ถึงกาลเวลาได้ยืนย่อถวายเป็นตานจึงได้ไปนิมนต์นาอุปสังฆเจ้าจำนวน4 ตนมาเทศนาธรรมเป็นตักขินานุปทานกิจขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายมวลผงนี้คือได้ไปจุคือได้ไปจอดคือไปได้รอดไปถึงยังพระเดชพระคุณท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนาคุณท่านครูบาวัดประแพงผู้ที่มรณภาพตายไปสู่พระโลกไปหน้าขอคือได้รับในบริโภคได้โปนที่ยากคือได้ภาคอยากที่ทุกข์คือได้เสวยสุขชำนาญกุศลส่วนบุญทานขอคือไปปรากฏจดที่วัดต่อหน้าจึงคือเป็นม้าแก้วกาตัวจื่ออาจารย์ไหนขอคือเป็นป่าไทยญาหารคือเข้าห่อเป็นเสบียงตั้งโตไปสู่จันฟ้าอมตะมหาเนรปานตานะปฏิตาเนโวกะสัมปเตพุเตบุญทานทั้งหลายมันพวกนี้ขอคือเป็นเครื่องทิพจรพับเชียนรอดครับตามขอคือเป็นแผ่นแป้นแก้วพิธานคำงามสะอาดไปห้ามตับเสียยังประตูจัตุละอมายภูมิทั้ง4ขอคือเป็นพ่วงแก้วกี้สะเปาคำลำผาเสดนำเอาดวงวิญญาณเจ้าได้ไปเกิดบนสันว่าเลิศดุสิตาได้เป็นเทวบุตรเทวดาเสวยทิพย์ด้วยสกินำหยาดโคตหมายสัพพตาเนอันวิเศษคือได้เป็นเหตุทัดทองโลกิยะโลกุตระแก่ท่านพระครูเจ้าในวันนี้ยามนี้แล้วขอคือกุศลสมบูรณ์ทานมาพิบาลปกปักรักษาสมณศรัทธาและมุลศรัทธาที่ได้มากาตาอธิการส่งสการทานข้ากระทำบุญแป่งปล่อยล้อในการกระทำบุญนือทานวันนี้โยงฮือวัดฮือวาศาสนาที่นี่ผงอภึแก่พระภิกขุสามเณรเจ้าศรัทธาทั้งหลายช่วยกันอุ้มหอบกอบกำดูแลพอกไว้วัดวาศาสนาคือการกุ่งรุ่งเรืองไปหน้าขอท่านเจ้าจุงมือไปสู่สุคติสัมปนายพกผู้เข้าไปกับมาไขยเขตพ้นจากที่ร้ายเข้าป่องทางดีกุศลส่วนบุญปารมีทั้งหลายมวลพวกนี้ขอฮือปกปักรักษาวัดวาศาสนาสมณศรัทธามุลศรัทธาทั้งหลายคือได้การคือได้กุ่งคือได้ลุ่งได้เรืองเอาตนตัวอยู่ขีนอยู่ตานอยู่กำวัดกำวากำศาสนาพระพุทธเจ้าอยู่กับลูกกับเต้าอยู่กับเขากับของอยู่กับบ้านกับจองอยู่กับหอกับเมืองอยู่กับเดือนกับผีอยู่ดีมีจุกการกุ่งลุ่งเรืองไปหน้าบ่าฮือได้ปัดบ่าฮือได้ภาคบ่าฮือได้จากกันไปขอฮือเป็นลมโพลมใสกับวัดกับวากับลูกกับเต้ากับเขากับของกับบ้านกับเมืองเจริญรุ่งเรืองในภวจาตินี้ภวจาติอันจักมาไปหน้าถลาบตัวเต้าเข้าสู่เวียงแก้วอมตะมหาเนรปานนั่นจูกยังมี
เตียงแต่ดีลีเนเตออัญญจะโคตกินาตินาสังฆมีสุปฏิติตาติคาลตังอิตาญาสถานาโสอปฏิโสญาติธรรมโมจะอัญญังนิตัสสิโตเปตานะจักตาอุลาลาปลัญจะภิกขุนามานุปตินังอิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติสปิติโยอิวัจจันตุสัพพะโลโกอินาสันตุภาวะตันตาลาโยสุขิติขายุโกภาวะอภิวาสิริสานิจังอุทธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมะอายุวโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังปาราทังกามาตะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมรามิติขายุโกอนุวโนสุขังปะลังสาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเตขโยมวัดถัดคำขโยมวัดกุเตาขโยมวัดอุไซคำขโยมวัดแสนฝางมาเอาขัวสังเนอขออาราธนาพระสงฆ์สามเณรวัดป่าแพงทุกรูปขึ้นสู่บนวิหารขออาราธนาครูบาสังฆเจ้าทุกรูปนะครับได้โปรดเมตตาขึ้นบนวิหารเพื่อจักได้กระทำการอาราธนาสรีระของหลวงปู่ลงจากวิหารข้าราชการครูโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพงเกียมตัวเอาตองปู่มาจากหน้าวิหารมหาปราสาทนี่ตองมีอยู่ก็เอามาปู่จากหน้าวิหารไปหาปราสาทน้อยนี่ก็8 อันนะกันนี่ลงทางใดก็เอาตรงนั้นขอสนับสนุนกำลังเนอะได้มาเพียวที่บริเวณปราสาทน้อยก็เดี๋ยวจะได้เอาสรีระของหลวงปู่ลงเอาตองปู่ไปจากหน้าวิหารไปหาปุ้นแถมไปต่อไปปุ้น8 ก้านยอใหญ่ปุ้นไปจนถึงหน้าปราสาทปุ้นเลยเอาเพิกได้เพิกนึงไงอันนี้เอาออกอันนี้เอาออกเอาทางไหนนี่ออกทางไหนออกนี่หามันเนื่องกันไปปุ้นไปหาปราสาทปุ้นทางนอกเบาออกกะนายเพมันเกินมันซ้ำขันน้ำส้มปล่อยเนอะขันน้ำส้มปล่อยมีเอาขันพานทูบเทียนแพรตะกี้ไหนลุงพุ่นเอาขึ้นมาแล้วเนาะบ้ามาแล้วแหละมีหน้าไปทางนี้กัน
คนตั้งร่มเข้าแถวรอบวิหารได้เลยเนอะไปหยิบพานเข้าตอกดอกไม้ที่ได้เตรียมไว้ให้ไปยืนรอบวิหารขณะนี้จะได้เริ่มพิธีอัญเชิญสรีระหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณวัดป่าแพงคณะสงฆ์ตำบลจังม้อยนิมนต์ครับผู้ตนผู้องค์พร้อมใจกันกราบ3 ครั้งก่อนนะครับโยงน้ำสุกไปโยงยกยืนไว้โยถาวายโดยดอกไม้ถูกเทียนลายืนไว้น้ำสุกันโททกามาเพื่อจักขอสุมาขอนบน้อมไว้อาราธนาไปบัดนี้ถึงกาลเวลาบัดใจคณะสงฆ์สันธาจงจังตนตัวท่านครูบาท่านเจ้าหากเป็นที่เคารพอยู่เกลาจูตนจูองค์ก็เป็นไปตามความจำนงแบบเบาโดยฤทธิ์เก่าป่าเวณีบัดนี้จะขออังการราธนาสรีระสังขารหลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณท่านครูบาผาดุงนันทโกตนเป็นเก้าเงาสังฆาเมืองเชียงใหม่ผู้มีความจบทองตำนองนางปานเจ้าบัดนี้จะขออาราธนาไต่เต้าจากวิหารลงสู่ปราสาทอันแต่งไว้ดีงามขอหลวงปู่จงได้โปรดวางอย่ามีจิตใจอะไรห่วงของยังลูกหลานพี่น้องห่วงของวัดวาศาสนาสถานวิหารกุฏิโรงโบสถ์จุงของได้โป่งโพดไว้ลูกศิษย์ลูกหาจะปากันตุยไต่ตามฮีดกองแห่งหลวงปู่ได้ก
กตมมาแล้วจะพากันกินตามของจิตวิญญาณหลวงปู่เจ้าไต่เต้าเข้าสู่มหาเนรปานขอโป่งวงวานไม่กวางไม่ตันนาเสนาสนะคารุพันหลังหูพันโป่งปันวัดวางตันพระมหาประเสริฐพัทจาโลเป็นผู้ดูแลสืบสร้างพร้อมพระสงฆ์สามเณรนั้นจะได้ดูแลพ่อคอยไปนานอานิจจังเลยบ่มันเที่ยงใดกากรำกรายเกิดพินายังคงอนิจจังทุกขังอนัตตาเวียนตายเวียนเกิดเป็นคนพ่อแม่ภายนายนายหลวงปนตุกเผ่าผู้หญิงใจกายกรรมังวาจีกรรมังมโนกรรมังแม่นวสมณสันธาลูกศิษย์ลูกหาตนไปในหรือว่าคณะสันธาไปนอกได้เกินที่ต่ำยำที่สูงพิษโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมดังอานาปาปกรรมต่างหลายมวลฝงนี้นั้นขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมมาอย่าได้เป็นนิวรณ์ธรรมที่ตามตนตัวผู้ฆ่าขออาราธนาหลวงปู่ขึ้นเมืองสู่เมืองฟ้าและมหาเนรปานหนึ่งและนากายกรรมังวาจีกรรมังมโนกรรมังสันจิจาโตสังสันจิจาโตสังปมาตโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนวันตาเมพันเตสัมปังอาปาลาทังขามะธาเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัมปังสามินากตังปุญญังไมหังกาทปังสาธุสาธุอนุโมทามิท่านหาจุด
ทียนทองน้อยเดี๋ยวกำนำนะลงไปตลับปัดพัดยศรูปเนอเอานายมาลาการแผนกดอกไม้มาย้ายดอกไม้เด้อดอกไม้มาย้ายดอกไม้ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยเกียมตัวแล้วฝ่ายดอกไม้มาเคลื่อนย้ายดอกไม้นะครับสำหรับเครื่องยศสมณศักดิ์นั้นอัญเชิญโดยคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพร่งแต่งชุดด้วยกากีแขนยาวมีตาลปัดมีกาตั้งตอนนี้ขอแผนกดอกไม้มาดูเรื่องดอกไม้ก่อนนะครับผมขบวนที่หนึ่งจะเป็นขบวนตูงสามหางขันเจิญก่อนขันเจิญก่อนหูบนี่เบาไปหูบนี่หนักแต่ย้ายก่อนเอาหูบข้างหลังนี่เนอะเอาหูบข้างหลังนะเอารูปข้างหลังเอาดอกไม้ออกคณะครูไปเอาเครื่องยศสมณศักดิ์ของหลวงปู่ไอ้บอยตัดออกสักวาก็ได้ครับคณะครูอัญเชิญเครื่องยศสมณศักดิ์ตั้งแถวหน้าวิหารเนอะเดี๋ยวผมจะไปดูหน้าวิหารตัดตีนตุงออกสักวาหนึ่งเอาขึ้นมัดหลังนกปุ้นปะต้อมกระเดียวเนอะขบวนนะ1ขันเจิญเป็นอันดับแรกจากนั้นอันที่สองจะเป็นตุงสามหางถุงมามีครับอันที่สองเป็นตุงสามหางอันที่สามจะเป็นกังสดานอันที่สี่จะเป็นหูบของหลวงปู่อันที่สี่เป็นหูปของหลวงปู่ตั้งขบวนกันเด้อฟังไปเตื้อเครื่องท้องน้อยมีไหนถูกต้องละหลังจากเครื่องยศแล้วฝ้ายจูงมีไหนท่านนุฝ้ายจูงฝ้ายจูงพระนุมีไหนพระอนุสรณ์ไหนเตียวไปตัวเตียวพระอนุสรณ์ครับฝ้ายจูงมีไหนเอาตีนไปก่อนเนอะสัพพโทนกลางที่รูปด้วยสัพพโทนกลางที่รูปเข้าแถวก่อนเนอะเข้าแถวก่อนสัพพโทนกลางกั้นที่รูปด้วยต่อไปจะเป็นขบวนจูงโดยพระมหาเถร
เอาขาเอาขึ้นปราสาทได้เลยเนอะขาเอาขึ้นปราสาทได้เลยเอาตามหลังโดยขบวนศิษยานุศิษย์นะครับตามหลังโดยขบวนศิษยานุศิษย์ไหวสาเนอปารมีธรรมหลวงปู่ละครั้งตีไปเรื่อยๆโปรยเข้าตอกดอกไม้ไหวสาปารมีธรรมหลวงปู่เนอลูกศิษย์ลูกหาเตียวเตยก้นนะครับลูกศิษย์ลูกหาเตียวเตยก้นเนอเนี่ยเพื่อจะเดิน3 รอบกันเนอะก้อยๆโปรยเนอะ3 รอบระฆังหลวงตีไปเรื่อยๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ที่ปล่อยเขาตอกดอกไม้เรียบร้อยนะใครที่จะเดินตัวหลวงปู่กันได้เนอเดินตัวขบวนหลวงปู่ลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหานักเพียงใดก็สื่อถึงว่าหลวงปู่นั้นเป็นพระมหาเถระผู้มีความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาซึ่งก็ได้ดำรงธาตุขันธ์จนถึงอายุ93 ปี72 ภาษาได้ครองวัดครองวาณอารามแห่งวัดป่าแห่งแห่งนี้เป็นเวลาหลาย10 ปีเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาในพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็มากล้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าท่านทั้งหลายได้มาแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาในพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นได้เดินโดยสรีระร่างสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้น้อมทรงลงไปทำการสวดบำเพ็ญกุศล
ในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแรกที่เราจะได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลถวายอุทิศให้หลวงปู่ในวันนี้เป็นวันแรกในเวลาประมาณ 9 นาฬิกาโดยประมาณเราก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีแสดงพระธรรมเทศนาในเวลาทุ่มกึ่งโดยประมาณนะครับโอ้เป็นอนุโมทนากับญาติโยมได้มาร่วมราธนาอัญเชิญสรีระร่างของหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณหลวงปู่ครูบาพดุงนันทิโกอายุ93 ปีนะศรัทธาญาติโยมปล่อยคอตอกดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็เดินตัวเพื่อเป็นอริยะประเวณีซึ่งเขาได้สืบทอดกันมาแต่โบราณกาลว่าสังฆะอยู่ตั้งหน้าศรัทธาอยู่ตั้งหลังเขาก็นำเอาพระสงฆ์นั้นนำเอาสรีระร่างของหลวงปู่นั้นขึ้นสู่ปราสาทศรัทธาเขาก็ช่วยกันตุ้มตั้งหลังก็ถือว่าสังฆเถระพระสงฆ์นั้นเป็นผู้นำศรัทธาญาติโยมนั้นเป็นผู้ตามเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ได้ถึงดูมองเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีถึงความกตัญญูกตเวทิตาที่ลูกศิษย์ลูกหาท่านทั้งหลายได้แสดงออกต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณตึงสังฆเถระพระสงฆ์ในวันนี้ก็ถือว่ามากนักพอสมควรวันพรุ่งนี้เราก็จะได้มีพิธีการอาราธนาซึ่งสรีระร่างสังขารและธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นไปขึ้นอย่างนกฮัสดีลิงซึ่งจะมีการลากพระธาตุหลังน้อยไปยังตามสถานที่ถนนตลาดเมืองใหม่วนกลับมาก็เข้าสู่เทศบาลโรงเรียนเทศบาลวัดประแพงนะครับไปปราสาทน้อยเลยนะครับเชือกจูงขึ้นใต้ปราสาทเนอะศรัทธาปล่อยเนอะศรัทธายืนนอกครับศรัทธายืนนอกจะได้วันตามคือเจ้าหน้าที่เปิ้ลโยงขึ้นไปนะครับศรัทธาเขาอยู่ทางนอกครับผมศรัทธามายืนตรงหน้านี่ก่อนเนอะมายืนหน้าปราสาทเพะนั่งลงศรัทธานั่งลงยังมาได้วันตาหลวงปู่เตื้อศรัทธาเฮาศรัทธาเฮานั่งลงเอาศรัทธาเฮานั่งลงเนอะพระเจ้าพระสงฆ์ก็อย่านั่งลง
จะไปยืนกำหัวทุเจ้าเดี๋ยวก่อนเขาลงก่อนก้อยเนอก้อยเนอจะหนีบมือเนอไปนะไปเนอก็ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยยกน้อยเดียวก็ได้เรียบร้อยกูผู้กูคนลงมาเนอจะได้สู่มาแถมกรรมหนึ่งได้ขึ้นที่ต่ำได้ย่ำที่สูงได้ยุบได้กรรมตลิละสังขารบัดนี้ตั้งไว้ดีแล้วศรัทธาพระสงฆ์องค์เจ้าพระเนนเห็นน้อยศรัทธากูผู้กูคนเนอบัดนี้หลวงปู่ท่านพระครูอุปถัมภ์ศาสนคุณเฮาก็ได้เคลื่อนคลายย้ายจากวิหารปัทักขิณวิหาร3 รอบเตียวหนทางเส้นเย็นตองอันนี้ครูบาอาจารย์เอาปู่คือตัวเจ้าที่ตายไปว่าเป็นหนทางเส้นเย็นปู่8 ก้านก็คือมรรคตัง8เป็นหนทางไปสู่นิพพานบัดนี้หลวงปู่เฮาก็ขึ้นไปสถิตวิมานผาศาสตร์เป็นอลังการอันผาเสริฐดีแล้วเฮาก็สู่มาครั้งสุดท้ายเนอวันตาพร้อมกันวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังขามาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตัมปังสามินากาตังปุญญังไมหังตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพังปาราทังขามาธาเมพันเตมยาการตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัมปังสามินาการตังปุญญังไมหังกาทัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังขามาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังกาทปังสาธุสาธุอนุโมทามิปามาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังกาทปังสาธุสาธุอนุโมทามิ
เป็นเสร็จพิธีในการอาราธนาสรีระสังขารตั้งบนปราสาทหลังกายเอาเจ้าหน้าที่จะจัดแจงแต่งได้อย่างใดก็เอาตามสบายเนอท่านพระครูประหลัดบิทูลท่านถวายแล้วเนาะเรียบร้อยไหวสาขอพระคุณลำดับต่อไปนายมาลาการก็จักได้เข้าผัดรับผัดดาส่วนบนวิหารเฮาจักได้เตะเก้าอี้เพื่อสำหรับการประกอบพิธีในคืนวันนี้เนอะเจ้าหน้าที่ผ้าม่านจะได้มาเตะผ้าม่านในเวลาบ่าย2นะครับต่อไปที่จะขอกำลังก็คือเพลตองกี้ไผ่ปูเพลด้วยเนอร์ช่วยกันเพลคนละหาง2 หางเนอร์ศรัทธาพอใจก็ได้ไม่ยิงก็ดีนะอ่อนก็ตามช่วยกันละใบ2 ใบก็เดียวก็แล้วหมดนะจันห้องกับกวาดจันห้องกับเก็บนะบ่ถึง10 นาทีจะอาตมากะบ่มีสักน้อยละท่านพระครูประหลัดครับกระเดียวบนวิหารได้จัดเกียมสำหรับพิธีคืนนี้กระเดียวสักกรรมเนอะหายอิดหายหิวเอามาช่วยกันแหมกรรมมั่มมึกแหมกรรมกระเดียวเจ้าของฮานผ้าม่านเปิ้นจะได้มาเตะเอาผ้าม่านออกละครับเตะได้เลยครับครับผมก็ขอแห้งพระเนนนะครับพระเนนเฮาสถานที่ข้างบนแล้วก็แห้งกำลังพอใจไปช่วยกันตั้งบนนะครับเนอะเลี้ยงเก้าอี้เฮาจะจัดเก้าอี้พิธีการเย็นวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เช้านะครับโต๊ะหมู่ที่วางอัฐบริขารท่านอาจารย์รณชัยช่วยชี้แจงหน่อยโต๊ะหมู่อัฐบริขารโต๊ะหมู่อัฐบริขารข้างบนนะครับเอาลงมาลุ่มก่อนที่เราเอาไว้หน้าหลวงปู่นะครับเอามาลงมาด้านหน้าเพื่อจะได้มาจัดแจงแสดงตั้งหน้าเพะนะครับกับขอแห้งไม้กวาดเนอะไม้กวาดหรือฉลาดนะมากวาดออกก่อนนะแม่บ้านวัดประแพงทุกคนนะลุงบอยไม่กวาดมาอีวะวันเนอร์ลุงบอยแล้วกันอันนี้เขาจะเอาไว้ที่ไหนที่ใส่ศีลนี่ร้องจะโยงไปวิหารอย่างไรเดี๋ยววัดอุเสกามวัดนั้นจมพูอยู่ไหนก็ถามเขาบอกเรื่องเลยตัวอาดมีไหนตัวอาดมหาปีหน้าวิหารกำเนิดมีไหนเอาไปแล้วครับเอาไปแล้วครับต่อไปเถอะครับตัวปีซักมีไหนตุ้นไปถามสังฆทานนะปุ่นตุลุงนี่เพะตุลุงเพะตุลุงปุ่นนั่นแหละที่หลังกองกำลังการนั่นเลยครับตุบีจวยโยกประเภทเลยโอเคฮะโยกมันคือแกนมี2 แกนนะรถกันนั่นเลย
าบริขารพี่จะตั้งฟังไหนจริงๆมันต้องตั้งแม่นะแม่นแม่นเอาตัวเดียว อันนี้ออกมาแหมนิดนึงโอ้ยกนี่เอาอย่างเดี๋ยวล้างดอกไม้เดี๋ยวถ้าบริขารหลวงปู่เนี่ยอะไรอ่ะมันเอาใส่ตรงนี้ไม่เหรอพอละอันนี้งามนะจังหวัดให้ออกใจนะจังหวัดให้ใส่มันเป็นยังเขาไม่ใส่เหรอวันที่ได้เขากับจ้องยกไปเลยจ้ะมันบัวเขาก็ยกขึ้นใส่กับตะอังน่าจะไว้เพิกหนึ่งรูปน่าจะเพิกแล้วก็อาทับบริขารน่าจะเพิกหนึ่งก็ได้มาละเดี๋ยวแม่มันออกแบบไปแล้วใครอยากไปยุ่งกับมันจันด็อกเตอร์ได้เพราะว่ามันสบายข้างบนมันอยู่ได้ไม่เยอะเอาไปจัดไว้ทางเต็นท์มันดีไหมไม่ค่อยไปเหรอจากประสบการณ์ไม่ไปเลยครับกำลังประจายนะครับขอหำน้อยนะเก้าอี้มินิซาวกว่าตัวนะบ่ได้เคลื่อนย้ายนะครับเก้าอี้แต่ว่าเก็บซ้อนไว้ครับเวลาอาจจะมีญาติโยมเปิ้นมาเปิ้นบ่ขึ้นวิหารเขาก็จะเฮือเปิ้นนั่งตั้งลุ่มเอาเก็บซ้อนไว้เฮือเป็นระเบียบเนาะเพราะว่าในการถ่ายรูปก็ดีในการมากราบหลวงปู่ก็ดีเพราะว่าจะบ่ได้ติดคัดจะได้เพราะว่าเรามีการแสดงแสดงรูปแสดงกรรมที่หลวงปู่ได้กรรมที่หลวงปู่ได้ฝากเป็นข้อคิดไว้นะรูปเทศกาลของหลวงปู่เพราะฉะนั้นขอแหง